thêm khát na kiều lại đi vô quái bồi tôi khó mình na kiều lâu gum nghèo ngang hoa chạy đến chỉ về làm sam kế mới thế na kiều lại vôหุ่นตองkhát ngà lại hăng ấy sét can ngàของมอเห็นcáiตัวฮีไงส่งตั้งวาลเตนุงักเตของนาหุ่นลามอโน้ตั้งวาลตั้งวาลของกิทัวเราดิ้งนะดังของน่ะส่งดิ้งมอสินี่เอเมนเอเมนเอเมนอีลอเพียจานีจานมาซามาเดนวมตะกากิโซขินตุนีจงนบสักจะเสมลายดิ้งจิงจังนบจการลายดิ้งมาเดกไว้นวมเต่าดิ้งเฮ้แต่มันนะตุนีเป็นอีหุ่นกิปัดเป็นเทมคัดกิเตลเขียวเกี่ยวไอ้มันนะในสังเกตอะไรกิปันโลในกูก็อะไรกิปันโลอะไรยามิปีหุ่นกิปันเลียนที่ยังเฮ้ตัวไอ้มันนะนางเล็มเต่าเลี้ยดิ้งเฮ้ตัวมันตุนีตากินาหุ่นของเซมดิ้งหุ่นของมาไกดิ้งเกยสังบอยฮีนะทุสาตั้งวาลขัดดิ้งเฮ้เกยเป็นกามินมอนกิมฮีมิชิแกนปันนุงาขัดมาหิงไอ้เงี้ยส่งสูเรียนและส่งตังกิเดมโมเลยกองนำบัดบังจานเนี่ยกระกองเราสอมชุมแล้วจีของโอเคจีนี่ตัวเจียงจีพ่นนี่ลอมอีเวกบินดิ่งเต้านี่นะตุนสุงขัดปันจีลาสเซียนี่นะตัวคิดเจียงนี่นะปูขวาจะนั่งนี่นะปนัดทุ่งเงสักดิ่งมั้งตัวหินะล้างสักปีดิ่งกิกิมไอดอลส่งบอกขังเอสักมีครั้งมีกี่แค่โลบินบินบางเตียนหน้าจิงตุยบางควาอีเฮนาเปียนินดังโซเลสิลไลไปเต็มบางกว่าจัดเฮลีสินินเข็นโมเซียนบางเข็นโมสิลายานาสังเอนี่วางเลียนกูเตงโบเกมปาบเซียนน้ำมินเสียงถูกกงปัตุฮีโจมินน้ำมินนงโบลาโจไลน์ไลกัสิมัวโจเงยน่าโตไว้ก็หอมัวโจเป้าวินะนงเป้าสกัดตุนินโจมีเตนะกุมตั้มปีมะ
hi bang hun nuam ka za thelo hun sunga toni tu hunin ni tang hun ni na bang hun nuam taka nong za sangmanin na tunga lungdam na kong ko masawi wanglen babasian program am kem pe khang no te ari ngai jong in khang ham te ari naw pang te ari jo aman phama ma ngei na le to pa hun te a hi thina din nangman ka hun ka vai kem pu umaka in la thupang petain sunglam pulam hui lak na sep na te setwan na sep na te lasate a kipan sep na bol na kem pe nuam tak ka zo siang dong nangman ung ki thua pin jin kha siang tho kong samo hi upa kha siang tho nang lowin ko ten bang ma tang ka tang tun zo ke yu hi nangman ong ki thua pin ung ma kai tai hi bang hun nuam nonga sakmanin na tunga lung dam ma ma ung leitung bu pa akizel hui laka to pa akiluen kia hi na sem na khem pe to pa zo mi te ki na ki pum khana le nang ma min thanang hi saktain no happy na ban jai sumin to lung dam takin na khusung kya pung pa basiano amen kipan na thung esak pu khol zanang to lung dam ma mai vek pin tunin anuam thei thein na tun la Opening remarks ongen sak ding in amo ama ben tangwa lai mo ina zeda USA Executive Director Pu Paulian Tuang za tak na to isam hi Hello, Zomi, Damiamo. Tunina, Anini na Hunkipan Hedina, Tupang Pia Biak Basian in Mintanale, Patoina, Tangmasta Hen. Masan Tuzang Sang Masaningina, Zing Chiang ina, Ihunkipat Ding Pen. Nitang Naiguk Panina, Kong Kyong Lianding ina, Tokit Chiang ina, Lakido, Honna Kineipa Ding ina, Tokit Chiang ina, Pongman Service Pen, Naisaki Akipan Ding Hi, Tuakat, Ungen Waming. Tuni Pen. Tugen na tom no made opening remark to kizuina ken tulut li khong gen ding ong somping atom theina atom thei pen gen nom hi khana introduction ni na zomi home USA to ka ki hang na tom phan gen ning to ke chiang ina lungnam ko na tom na zomi te tulai tak din mun chi to teng tom kharong gen noming ke i mun aziamo amasana ke kamin pen paulian tuang hi na kapa lalchin kham in tui mui khwa pan hi na kanu penนูนิงส่วนหน่วยงต้นจางปันหีนะเกเบลตุยมุยเจียแรงกะขัวฮีเจียอินะต้นจางเจียแรงจงกะขัวมาอาจจะหิงจิตัวเทกินะองเงินนัวมิงอินตุไลตากอมนาเป็นUSกรัม forward Texas สูงปัด Texas ตามิงนะโจมินกวน forward member ขัดหิงจิจงองเงินนัวมิงทุนีนะโจมีคอมปี USA เป็นปัจจัยอินทุบางปีอินเกยเทน่าฮิเลตูนีเลสอมเป็นกุลัมบัสกิบอลินตูนีเลสอมเลนีเป็นตูซากิบอลินตัวกิบันกิเฮลเดนินะตูนีเลสมเลลีจงตูสามให้นะตูนีเลสมเลกุกจังอินะเนสวิลฮีนะตูนีเลสมเลยัดจังอินะอีคอมปีเป็นตูสามังฮิเลวเลยนะฮีเมบิเซนทามากิจังฮีตัวคิดจังอินะตูนีเลสมนี้เป็นอีเกลนาเป็นอินเดียนาโพลิสดิงฮีนะบอดินจงอินปินจงกิบสักกินนะฮีจงอินะคนกูริงนาจินหางโตฮอนเตงเซียนะกิบอลเทยเลวินะตัวโจตัวน่าอากุมลีนะตูนีเลสมนีเลนีฮีตูสากิบอลกิเคฮีมันนี่นะตัวก็เขียงนาตอมพัดองเกนนัวมิงลุงดำฮีปัจจัยดินทุพังเปียนะกลุ่มลีบ้างคิดยังอินะฮิบังอินะในกิกอินะถ้ากินองเกนนัวมิงตัวสุงะก็คิดนีนานี่นะโจมินกวนสุงก็เขียงนาสุงะต้องมินเกนปังเลงตูนี่เลยสอมเลยทุ่มดอกทารุคัมเพรสนะเสพลายตะกินะก็เขียละมีติงอาจงพูดเลยละก็กุมลาบินจงกับปานาบังเป็นบังฮิลายิงตัวลายนะบอสมีติงเป็นตัวหุ่นลายเป็นอิกิโปนาซุมเป็นซุมแกมเป็นเสียเปามุงฮีนะอิซุมเซนเตบังไกจีรีวิวกิกจังอินตัวหุ่นลายนะซุมกินเนน่าเฮลโลฮีจีขัดตัวจงตัวหุ่นตัวอีดินหมุนก็ไงสุดจังอินะตามปีกิหังตัวมาฮีจีจงเกนนัวมิงตัวหุ่นสุงไอกิกุเป็นอดียกินะเกนไวมาไกเตตกิกุมินหอมเปียกิกุปินเกนไวจีกิเกลินตัวตรงตัวนี้นะเกนไวกินเนตัวฮีจีตัวขันเกนนี่ตัวคิดเจ้าตัวลายตะกินะกิกุบขัดบางอมพิมจีเลยเรามีเต็นออฟฟิศขัดในนี่จีนกินะกุมมาอินะกิเกลฮีตัวมุนะฮีจงอินะดอกคารุคำบังเกนฮิมจีเล
hi muna hoi ma hi se ma ding hiang mun dang ing i vai hom jong ke jung ora Robert University ka zum khan khan ngon ken vai hom zo ding hiang chi kam pen akama kam ngam ngiat ama kam ngiat ma tong gen hi kilung muang ma man hi jong ina aman ong nu siat kit chiang ina bang ma tua vai ki sem zo lo na hi jong ina pasianin thu phang pia ina igen vai te kiran to ina bang hak san na mi tale tu ni chiang pen zomin kwa USA igen vai ki para ki panina luang i pham pen zal som yat walina to kit ral som yat wal bek tham lo ina luang pham nai sumi piak pen 2 million wal kin ta hi chi tua athakina jong tua sa jong gen no ming zomi te ma pan khom na te igiming tum na bang ina isi chiang ina ikivui na di lung kham sang ina idai kap sang ina isi na ding iluang pham na ding pen kilung kham zo chi makai ten mu chang ina tua ran ina na kise min pasian in thupang pia ina gen vai ilun nang le iluang pham na ding to kilung kham no lo hi chi tua khat makai ba sate i gel na te tua khat jong ong gen nom lai ing hi jong ina to kit chiang ina office nei zo lo hang ina tu ni le som le saki som le ya tam chiang ina ki pan to ina makai te ina zomin pi khat boli chin ki gelin tun pasian in thupang pia ina office dan hi lian lo hing ina commercial hi lian lo ina in pi khat ki nei zo hi chi tua khat in sem na te thakina ong polang no ming in US bang hi le kai chingai su chiang ina makai te i thumu na te ka ngai su chiang ina US gam som thum lenga president John F Kennedy nun tang na khatทุปีก็สักขัดบางอมยามจิตละมาวิชั่นมิชชั่นมาอามาเป็นตัวส้มทุ่มเรื่องงานเป็นเซนปันเป็นที่ US อินขับพิตุงกาตัวนี้จีอามันเป็นวิชั่นนั่นเองมั่วของนั้นนี่นะก้นก็สักกิกุมินะกิปาสินตัวหุ่นไลนะมีปีเต็นหมอสั่งมาฮีอาฮีตรงนี้นะอามาอาศัยคิดเซนห่างนี่นะตัวโจกุมกว่าตัวขัดจะกว่าส้มกุกเลยกว่ากุมจุลัยข้านี่จุลัยข้าส้มนี่เนี่ย US เตขับพิตุงเฮียมอกฮีที่กางเกงนั้นบางยามจิตเลยมากายเต้นเป็นอามาวิชั่นเป็นมีปีเต้นตัวหุ่นไล่ตะกิเตลคนเราเถอะมั่วอินจะได้จะเสดงอินเสพนาเตตัวร้านตั้มปีตะกงมีเงินไว้บางอีกิปัดตุงไล่อินะมีกิโตมาฮีเสียงเงินแหลงมั่วตุนประชันทุฟังเปียนะตุน่ะมีตุสมเด็จตุลิวาลบางกิพัตตาฮีจิตัวจงตัวมีนะองเงินนัวมิงนกกิจยังอินะฮิตกิไซนะโจมีเตตุไล่ตะกิเปียเขียนนะด้านตอมพัดกะเกนนปะบางอมเฮียมจิเลมาคาเลียนสมเลนี่อันนี้สมลีเลนี่สมลีเลขัดปันสมลีเลนี่อันแรงเปียกเขียนนาไม่ยงนุยสุมเปียกเขียนนาหลายช่างทูสุงะปัศยานาเซมเตตเลมีปีรุ่นมีเซมเตกันจะรู้สกามากิพุดดิ้งอินาบังจีฮิมจิเลหลายช่างทูกิบุลพุนกิพุทีจีฮีเก็บังก็อีมุนเตฮิมจิหลายช่างทูเป็นลุงลุ้นมาไหมโดยเฉพาะปันนาตบลงคอนฟลิกต์19ฮีเป็นเดมิกสุงะปันนาปันตบลงลุมเลตินตัวสุงะบังตั้มมุโจโคตัวเลยมั่วไอ้ต้องกิดงแหลงกิเทคนเราบังเตฮิมจิตัวมุนสุงะฮีไม่ยงนุอีสุมเปียกเป็นปาร์เซนเตอเกนอมนาเป็นตั้มปีตะกิมุเทีอามาอีตั้งนี่เป็นเจสุอินอนุรุยเตกยามีพิเตกิจอามาเปียกตั้มเป็นฮีนัจิโมคีตัวฮีมันนี่นะอีเปียกเขียนนาเตเป็นปาร์เซนเตโตกิฮีนาเป็นจูเอสกัมนังอนินจงจังฮีตัวฮีมันนี่นะไอ้โจมีเตนะอีเปียกเขียนนาเตจงมินามาดิงปัศยันทุ่มคดีเลโซมาขัดหลายเชียงทูสุงกะลีตัวเป็นอีเปียกดิงฮีตัวโจมาไอ้มินามาดิงโจมินกวานาดีอีกามิเลยาดิงนะบางใจกิเปคียมจีไอ้ขัดเลยขัดไอ้ไงสุนแรงตัวขัดอัตมินองเกนนัวมิงตัวคิดยังนะตัวร้านนี่นะอีกามิเลยาดินเปคียฮิแรงเป็นตัวไอ้ตะกาโจมีเตจูเอสกามาฮิซาตามโจมีเตนเป็นตัวน่ะอีโจกามาดิสตริกกิงอาตาฮีฮันเชียมเล่งเซกิงอาดิงฮีนี่ลังเชียงอินะปัศยันทุบังเปเลกำขันนงอาดิงโจดิงมินำเตฮิยังจีองเกนนัวมิงอีกิทุตัวนางเลโตปันไอ้นางเซมาทุ่มโลเตลักปันนินาจงโตปันเกมหยัดดิงฮีจีตัวกมูนาและซานียจงปูสมเนียนเกนนาจงตั้มปีตักปากินฮีมันนี่นะฮีวายตั้มเกนนอนโลดิงฮีตัวกิจยังอินะลุงน้ำกูนาตัวกิไซเฮเลตอมขัดองเกนนัวมิงอีโฮมปีฮิรันอีโบลเทนดิงเป็นตูนีเดสมเนียนลาเป็นเซ็กชันลีเบกกิจังหินตัวกลุ่มเป็นประชันให้ปีนาตัวฮีโฮนเชียนนาโตนิงเบลับสกุนากูกักกิจังหินะประชันทุพาเปลี่ยนจันตามังเกตจังดิมซีเจนทั้งหวยมาใส่ฮิรันเนี่ยจังหินเป็นเป็นปัศยันตาเตหิลำกิลังสังมาฮีโปลกัวมากิได้ลันโลหิงวันตุงกำมาเลพียงจิตัวทักกินะกมูนาองปุลวงนัวมิงอินคอมปีวอลิงจังอินาเป็นตั้มปีเบยนาตูตุงอีคอมปีเป็นอเวกปีบัดเจ็ตอิสเนเมียกังไงสุดจังเต็งขันละตูสมนี่ก็นี่กิมมาเบยิงนะหิมอคีอินดีพาร์ตเมนต์เข้มเปอีสุมเซงนาเตมอไอเฮียงโปลคัดดูเนชั่นอมหิมันนี่นะตัวจะเลี้ยงเบลอีฟันเบเลียนโลหิจิตัวขัดองเกนนัวมิงอินะหอมปีวอลเทนดิงอินะอากิซัมทุเลลางไวหอมปีไม่ได้ฮิคอนแทรคไวแต่เละทุเลลาฮิเต็งปันนี่นะอีเซกทีปูนุนปีมาได้อามีมองดิ่งเห็นละตัวคิดเชียงอินะอีปูส่วนกินหม้อตัวแต่เละจะได้โอเคปันนี่นะจะได้ยูเอสเอคอนเกรสเมมเบอร์มาได้
ตัวเตะของอีปูเห่าใครอามีอาอมเล่ให้พี่น้าต้องดิ้งให้โน่โอเคปูเห่าใครมั่วอามาเตะตุงอาจงไว้ตั้มปีตั้งหัวหิมันนู่นนะลุงดำนาองกงนัวมิงตัวคิดเจียงอินนะfundraising committee เตะอามีอามองดิ้งมั่วให้พี่น้าตัว fundraising committee เตะ fundraising committee เลียนจงเคียรี่จะเป็นก็โอเคผู้เปียงโทมัสทางเลียนเปียงโอเคมวนกิมมั่วปีซุยเป็นลุงน้ำเองนัตุกิโวเลยอินาฮิรานีน่าของพี่บอลนั่นดิ้งเป็นซุ่มตั้มปีไปที่ไม่ได้ตัวดิ้งมาปังปีอีบิลเต้เปียงนั่นดิ้งอินาอามาตุงตั้มปีกิงฮิมันนี่นะอามาเซฟนาเล่อดียกินะอามาเต้คิดยังอินะโลเกลโจมินกวนเต้มาไกเต้อีทัศน์น่ะหางฮิน่ะจงตัวขดงเกนนัวมิงกำลังฮิลข้างเด็กตะโจมินกวนมาไกเต้ไม่ได้อีทางมีปลายเตคอนเกรสเมมเบอร์เตเป็นอะไรรีเซิร์ฟจินกิโกอินตัวตั้งหุ่นนัตุสโนนบุเล่นัวดิ้งกิโกอิสักจีตัวขัดจงเกนนัวมิงเออีนะอีตัวคิดจะบ้านไปนี่นะอีกิโปลาจุยนะ fundraising เบคีโลวินะ department ตัวฟังกิฟังเซนจิเจนะโจเลียโจตากิปันมาเดตัวเตตุงอาจงลุงน้ำกูนะองเกนนัวมิงตัวคิดจะงี้นะอีคอมพิวดิ้งอะดีไซน์ยงบอสักอีปาตัวนะเปียงนะดิ้งมาเดอวอร์ดเพลย์จิตของเป็นตั้มโจเป็นปูโทมัสออนเชียนมุงินะอมนาปนินะหุ่นตั้มปีเบียงบอสักหิมันนี่นะมาตุงละลุงน้ำกูห่างตัวคิดจะงี้นะวายดีเตเล่เมียเตตุงเล่ตัวคิดจะเสียทันเลียนินจงโจมีเรื่องวิเลเชียลำตัวคิดสายมันเกนดีไซน์ขันบอสักหิมันนี่นะมาตุงละลุงน้ำกูห่างตัวคิดจะงี้นะอินเตกโจมินกวนกลามัวเตนะจงน่ะตั้มปีองหัวหิมันนี่นะมาเตตุงละลุงน้ำกูห่างตัวคิดจะงี้นะที่ของปีบอลนั่นงาทุ่งเงินนางองพอกเด่นเกี่ยบางฮิเลนกระโปรงปีมีเตตัวคิดเจียงอินะกษยาเตอุปเตปอร์พิมีอันเนี้ยเป็นปลาเลียนเปลี่ยนดงเล่ตัวคิดเจียงอินะฮิตูซาอมปอร์พิเข้มเปลตัวเล่ฮิวายาดิ้งอาทุ่งเงินนางกีเฮลปีอากวมาเปลเตตุงาลุงดำนาองเกนนัวมิงตัวคิดเจียงอินะอดียกินะเอ็นโคมปีบอลเจียงอินะมีกี่ไปเกลี้ยงเงินลอมเฮลโลวีตัวมาบางอินะจันนี่ตาบางมีกี่ดิมสิเจียฮิมันอินะอดียกินะมุนนังโครันปันไปฮิตาเล่ฮิตูซาเขาเปียอมมาเดตุนยังไปมีมากิมขัดเจียตุงเล่ออนไลน์ประดางเงินเตตุงาลุงดำนาทูองเกนนัวมิงตุนนักต้มนาดินทุรัวโจมีเตตุไลอีดินมุนก็ไงสุดเจียงอินะตัวตุกิไซนะต้มโนจิขัดองเกนนัวมิงเป็นทุ่มมีเตหิมาบางอินะหลายเสียงโทจอห์นอาเลียนเกียรติอันเนวขัดปันสอบเล่ขัดเอ็นสุกเล่นุเมย์โตอโมลายตักเป็นตุกบาเจชูมายังไปปิวฟาริซีเตนะฟาริซีเตเล่เสียมปีเตอินะนุเมย์ขัดภาษาตัวโมลายตะอุ้งกายเย่ๆนะตัวป้าจะชูมาไปปีน่ะตัวนุเป็นอะไรกิตุลิงเลี้ยงจีไหมนี่มั้งตัวคิดยังไงนะมาบางจีเฮียมจีเล่ทุกเห็นสมเต้าอีโมเซจีทุกคนฮิเล่ฮิดานผู้เตเป็นสวงทุกกิเลงลุ่มดิ้งฮิโลไว้เฮียมจีโดยเจสุกยังดองเจสุนดองโลตัวจะมากุนสุกินะเลยตัวลายอาทิตย์เทียนส่วนเลยกุยฮีเจเวลาเสียงตัวสุงะตัวคิดจะมาดองเตะอยู่อันนั้นเตะยังอ่ะเจสุนบังเกนเฮียมจีเล่โนเตลักปานินะโมเนโลเขียวนาเนโลก็จะเป็นดินเดงมาซาอุนจีน่ะมันเลยกุยฮีเทียดินอามาจงเอ็นโลตัวขัดคิดจียงอินะบางคนเฮียมจีเล่ตัวมุนะตัวฟาริสีเตทุกขามีเสียเตเป็นเอาพามปานินะเกลนุนะเวกเบียขัดจงจียงโลฮีจิโมไกเวตัวมุนะข้าเกนเป็นบางคนเฮียมจีเล่ตุลายตักจงมีเตอีกามีเลยนักบวยมาฮีเตขัดเลยขัดทุกกิเข็นขาเฮียงตัวฮีมันมีนะกิงไอสุนกินเกยทุกเข็นดิ้งกะเฮียมเกยจัสแมนดิ้งกะเฮียมหมดจีกิงไอสุดินตัวตุงตัวนี้นะเตลเซียมดินมีมากิมขัดเจียทุพังเปตาเฮนตัวนักเกนเขียนขากามาเลี้ยงนุ่งไม้สักนาดีงูจีตัวตรงองเกนนอมิงลุงดำตัวปันมีมากิมขัดเจียทุพังเปตาเฮนสังนมาไม่กวยทุกคนนางนี่สักปูเป่าเลียนตวงตัวปันทุพังเปียกสักตาเฮนกวยอลิมลิมินะทูสาฮิโลติงนักขุนลามดีเววเลยทูสาปันฮิโลติงสเตดังปันไปติงกะไลไซกวยทูสาเตนอดเสียดีนี่ม่วงนาจิไลวกะไลไซคุณลามติงเลียนเมลห้อยติงเฮียอินเด็กเสียสตัมสมอกิโลหมอเย่นอมมาไอ้กวยฮินาตุยนายงากลามาโซมีไอดูท็อป3กิเดมนา wrong one ending ini na tanu te idol lama tahun ni kempeu kut bengin ong in mok je ne le goi
Hello ดัมโมโซมีดัมโมตุนีนิตานีนาหมวกสักทีเบียกเปอร์เซ็นต์มินทันและปาตัวนาตังมาสตาเฮนจานิเทศานาบังนาอิตนาเตทุมองค์การตัวหิมันตุนีตากเป็นขัดลักแค่ดิ่งยังตัวบังนาเวกมินาท้าไปเสียจะออนไลน์ป้องกันเตะซงท้าไปเสียจะนี่จิตตัวกิฮันทอนนี่แหละเห็นไหมทีน่ะตัวนี้อีกอย่างน่าดันที่ละเป็น round 1ที่ดีนะ round 1คิดจังนะ round 2ส่งอมลายดิ่งจีองแกนนัวมุงมาสเปดีนาองตุมสักดิ่งเตมอแฮปปี้นาตัวไอดอลเป็นแต่คู่เป็นนาเปเสียใจนี่เลยกวยตัวแบกทำเลยนะอีก contestant แต่อง judge สักดิ่งนะมออี judge เซงซองแฮปปี้เล่นปีโตคุณเป็นอาตองมวกสักุล just แต่ว่านุ่งอาเมกวยนุ่งอาโมว่าอดอมเปกะน้ำมูเทียวยาโอเค just แต่น้องมูยา yeah โอเคเป่าๆแล้วหุ่นโซเดียกว่าสามารถดีเลยมาสเปนเป็นนี่นะมอกองนัมบันสกีเอสเตอร์ฮัลโหลเอสตาฮิลัมไปเดียวเลยโอเคนักสักดิ่งลาและอาซาเตนองแกนเทเดียมก็สักดิ่งลาทุโลฮิเลกวาโซเตปะตอยนุนเนียมเตลามโตจิลาฮีตัวคิดเตอพวกเป็นสุมงฮินาอาซาเป็นยังเล็กฮีโอเคคุณเป็นนามองเสียใจนี่เลยกวยสังกัมนู
I love you too ว้าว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 เสียมรอใจเอสเตอร์นั่งตู้นี่เอมอนั่นลักษณ์เป็นตอบคันดงเงินไทยดานั่งยินนะทั้งอาสาไอซองนั่งยินนะเดย์ใจนะสะสมนักกิสายา lim ka umodan ma mo bang chidia ka hi zo za ka han cham zo za bonja I try my best ma in kalung kim ba mai ลุงดังฮังเอตัวน่าคอมเมนต์องเปียกสักดิ่งกินได้เอมออีจัดแต่ปานินาอุลยานีอสัมหินี Hello Hi Esther Hi Yes nuam lo zele nala sakte athu la ho ina kamu danina nang ikipatsil kipanina mo tuni tan chiang ina nang zong suak ta tek tek nuam sa tek tek hinaong mu ka hi manina ko angai heding tele a entia ding ma in zong nuam hi chi onggen nuaming ina avek pi na ko wading ina haksa saliang ina siam na hi manina tua honggen hi ing lungdame ลุงดำเม ลุงดำมาไหมเอสเตอร์ตัวน่าอากิโซมินามาเต้กองน้ำบัดกุงนาลูโนอสัมหินี Hello Zomiดำมอลูโน Jaminge ลุงดำไม่ตัวน่าเอมอตัวนี้นั่นละสักดิ่งอัทุลุยซงกวนซ้ายซงกวนหัวก็จะจีนงเงินไทยเดีย Anggen chei maninge gong la sak ding pen zovon toy o hina aphuak pen sia teng khai asa pen sian hoi hi ไอเวละสักหน่อมเอาเลยมอลุง Lung ดำไม่ dame Pasian chuk hangin dầu xuân dầu vốn tôi tê sắc lệ khang nga sim lệ mà la tuy pi ca kha trong nga ghi băng nhân ký khen ni sẽ sung làm vang zon na ý đâu bay ya ý lộ chim ya dấu mi lia lệ ta ngô hồng bò lòng xiang tô bay phơ kha ya hay na sim na bêu a hồng ma cái lim bêu Giêsu khóc tôn tung in nét sim nai sim xin la ya bay băng bom trên nín phật pan nín muốn sang a hồng trong tàu dấu mi dấu ta tê hương nghe thương xiam ba xian mong như ngày kén nó xiang ngày kén xin lung na thu vắng khâu xa kín dấu vốn tôi Ina to ka suani để sang na to xem ni bao lệ ham tê kỳ đăng dùng mô tuôn sung khát tiếng hi ha gam lệ min na ma di lung toang ma bang khom ni dấu mi hina lạc kia về ni dấu mi lia lệ ta ngô hồng bồ long xiang tô bay phơ kha ya hey na sen na bêu a hồng ma
Siapa saya guai? Kacik mubang cowok kayak itu guai. Hila nasak dalam nop tuak mo. Ina bang cah hila nung telah mengen dia. ก็เตียงน่ะเป็นก็สักกอมทรงก็คิดบางหลวงเด็กต่างมาบางทีเลยที่จังลำโตป่าเป็นทรงมีเต้นมังเงกนี่จีมั้ Yes, kumena bisa jadi guai. Amin. Okay, sanggam nulis sak toki saya na, komen umpiak sak dina, san boy zatang lain bido sama ini. Okay, Luno. Nasalwa. Oh my goodness. ก็ตัวไปกิสามอนังเป็นนาฮินาเข้มเบลตรงซุ่งเข่งยัดอินาเหล่านาจิจังข้าจงอมเป็นโลตัวกี่บังมอตัวขี้จังนั้นนาเบนเตตัวเป็นอาเปอยู่จิตตะกาเฮยตัวขี้จังนกุมตอนข้าตอนน่าสักของตัวกี่บังไง It's like your own song อินา you vibe it น่าเสียวตัวเป็นเกนยังไง ลุงดาเม Okay, kumena pede lu nabe le. Wrong ina kimuking ni le. Tumna idol number li. Eli kumena to mok sa jane le. Hello, hello Eli. ฮัลโหล Hello ite. Okay, dadam ya tu ni. ดามิงเอ Okay, happy na ton dalas sak de tulu le asa dong gen thei dia. โอ้ตัวนี้กงละสักดิงไงฮิเละตัวไปนาเลียนินสังฮีจีลาฮีนะอาซาเป็นจิงไงเลียนะพวกเป็นวีนุนเลียนฮี Okay, lung da le swata teng sao. Khoi bena besa jane le guai.
nang bela asyam tak hi mok che ให้ลุงดำเอง ai ve tua na mo tun dia nan la sak pe ne mo ba hang tel chi tom khan nong ge thei dia ฮีลาเป็นเกมา testimony เฮโมเกมานุนตักนาเกยดิงอ่ะก็ฮีดิงเป็นนั่งมาหดดำนาทุกเกนกับพวงเซลดิงที่เป็นปัสยานาดิงอ่ะเกเลยเกก็เก็บยากนากับ testimony ละฮี tu pi mama che long dam hang e tu na e mo judge te na comment ong pyak sak ding na ulian pi asam hi ni Eli zani pana konget gigen nalatel dan mo nang to ki thuang sai latel dan siamong sai to astalbek nang to ki to khilon amalte jong nang ari nga bang thia athuom mo nang khansan na feeling tak to chang na vocal pen powerful ma man na kamal lo dan ma ong thon zia zia mo ลุง ที่ ด เป็นแค่บอกตกดิกเด็กเจ๊จิกันหน่อมิง long dam ma mai la eli hina lung dam ma mai mi pi ta jong mo tu na idol pen round khana man ta hina den chang round ni na ki mo king ni chi ong gen no ming tu na hunuk te khyanga I hun te a phi king ni e cái này sai là sát thế xiêm lúa câu giống excite kêu nghe xiêm sai ya guai tu ni ta cả hin sunga na se phak sa pen aguan lian teng wei dai tebel na se phak sa ma man che i dai teng thuma ring zong i just teng zong thung na phong ni hina lom tun bang sam ding ya ตูน่าอีงักละมาฮิเลวเลวมาแต่โจเลียโจตังแต่สำเลวเลวเนี่ยวู้ Zolia lo tang hun na leo leo ne goi imunuam lo ta hia Are we excited for Zolia and Zotang this year? iki phat ma deu in mo chong ya khan lu leo leo pang ni na den jang kon sa tom ding ina kon sa hun jang pak ki zuak ding mo I thanga deu I a pi nop te I tha piang nop te pak ong zuak ding to ta kang ma kai sak ding ina hia hon bil ban boss nu su su to huai pi to mo lun jing to amao ding ina ta won ong lak sak ding hi chi tong gen no ming to jang za ni na hia chu chu dai thau khan mo ki mang sakina sunga zo ki to kan san me a thau pol kha to mina to amu zen zen na mo le ong pe ki kun la ตัวสูงตัวนำบัดดินอเป้าเจนเจนเลยจงกิบตัวโลดีฮีจีองเกนนวมยังไงมั้งอามาใส่นะอีจัสเตะขัดเวไม่ได้ We're going to introduce the judges for now to start off the competition again. โอเคตัวนั้นอามาใส่นะมั้งฮอลลีวูดปนินะมินตมีอาเซมมั้งเรเชลคุณเป็นนาตัวมวกดีนี่เลย Our first guest is from Hollywood actress Rachel Holloway. ตัวจังยันนี่นะเอมี่สุงะแฟชั่นแล้วมาอิมวนมาโมเทลเทล And the second in from Nashville, Tennessee, Telltale. ตัวจังยันนะเอมี่สุงะไม่ได้มินตาอินไอซุนกินมู Our Zomi actor, Gin Moon from Hollywood. โซเลียเดนอูควอลปูฮีตัวจังยันนะฮีดีเรคเตอร์ละมาฮีส่งเงินมามันละมาอาเซียมมาฮีซามขัด Videographer and director, Zamkat. อามาแต่งส่งไม่ได้หุ่นอมโลกอมกาลาเอโซมีคอมเปียดิ้งหุ่นองเปียงมันอินนักปีตะกินลุงดำพังเจียตะกินเกนพาหังมา Thank you so much for being here. เฮ้ยตัวนั้นอิโซเลียอิโซตังเตยสำนายตำ Sam Nuam Lua, okay? อามุนวมแต่งกว่าโอเคคุณเป็นนาโต้มวงนี่แหละ Moses Daniele. Ama sai na Zolia kong nambat khat San Shalom Number one is San Salom. San Salom pen Akolui Gamlahia Atlanta Georgia Panhi tu la tong pai na
Azomina kong number ni Lia Comboy. Comboy pen Bowling Green Kentucky pan hiya ako lui pen lai bung kasi hi Lai bung khwa mo. lai bung กอง number ชุมเลียสังโน เลียสังโนเป็นชิคาโกอิลลินอยส์ปันฮิยาako luiเป็นซุงควากิจิฮี กอง number ลีเลียซาซัน ซาซานเป็นกลินโพโอคลาโฮมาปันฮิยาako luiเป็นกอลปีฮี อาซอมินากอง number งาเลียจริงจริง จริงๆเป็นซานอันโตนิโอเท็กซัสปันฮิยาako luiเป็นลาวตาฮี กอง number กุกเลียหอยนู เฮ้ยนูเป็นแจ็กสันวิลล์ฟลอริดาปันฮิยาako luiเป็นกอลปีฮี กอง number สกิเลียเดโน They know เป็นออสตินเท็กซัสปันฮิยาako luiเป็นตาควา กอง number เยียเลียโซซอน ซอซอนเป็นเดสมอนด์ไอวาปันฮิยาako luiเป็นมุลลาฮี อาซอมินากอง number กวนเลียเซียนหอย เซียนเฮยเป็นบอลติมอร์แมริแลนด์ปันฮิยาako luiเป็นตาฮานฮี ก
Azomina Gong number Som Lia Zenhuai dân huái pen Chicago Illinois pen hia khului pen cáp tel hi Azomina Gong number Som Lekhan Lia Tina Nuam Tina no pen James Oklahoma pen hia khului có si hi Azomina Gong number Som Nani Lia Kim Kim pen San Antonio Texas pen hia khului cáp tel Azomina Gong number Som Natum Lia Didim Didim pen Tulsa Oklahoma pen hia khului pen Mo bam hi Tuna Zau Tang Te Sam Nuam Pahangina Izau Lia Te Hoi Saya Le Guai Izau Lia Te Khun Ven Na Khan Ve Pe Jia Jia Ne Le Let's give it up for Zolia Tuna Zau Tang Te ready Le Zau Tang Gong number Khat Tang Kapi Kapi pen Indianapolis Indiana pen hia khului pen Sobwa hi Azomina Zau Tang Gong number Ni Daniel Muang Daniel Mong pen Nashville Tennessee pen hia khului Phaiza Azomina Gong number Tung Tang Tung Pi Tumpi pen Columbus Ohio pen hia khului Pidota Alina Gong number Li Tang Pao Khual
包括เป็น Tulsa Oklahoma ปัญหาอะคลุยตุยเวียวนัมเบอร์งาของนัมเบอร์งาจินตา จินตาเป็น Battle Creek Michigan ปัญหาอะคลุยอันลังอาซอมินากองนัมเบอร์กุบตังตุงปี ตุงปีเป็น Fourth Word Texas ปัญหาอะคลุยเตดิมกองนัมเบอร์สกีตังขวาขวา บอกว่าเป็น Indianapolis Indiana ปัญหาอะคลุยมาเลมิวอาซอมินากองนัมเบอร์ยัดตังมุงโน มุงโนเป็น Fourth Word Texas ปัญหาอะคลุยสว่างเพยอาซอมินากองนัมเบอร์ขวาตังสมโน สอบโนเป็น Charlotte North Carolina ปัญหาอะคลุยลายโล อาซอมินากองนัมเบอร์สมตังเดวิดลาลปู เดวิดเป็น Atlanta Georgia ปัญหาอะคลุยตุงซาง sai ho isaya boy izo lia izo tangte ke Look ba at- tel ri nang kalung kham pian tai mo Look at all these beautiful people here. tuna en ut ta kaileng ave bua khana ki pe thei tuan lo di ngai na ina top 5 ina Unfortunately, ke ding no. mo Oi be, tuang top ki sap 5. ka ding
ตัวหิมันนี่นะมัดกอมสุงไอหิดิ้งปอลขัดตัวมอตัวสุงินะตัวเนี่ยจ้าสงเสพสักอีสังกำเต็งมอลุงดำโกนาเปียงนาขัดองอีในนวมพังอินะเฮบินาตัวนี้จ้าสงเสพสักเต็งอตุงองกาปักโบเล่ Would like to invite all the judges to the stage at this moment. ตัวเป็นมัดกอมสุงไอหิใส่บักดิ้งเฮมัดกอมเต้นเนาะชีตะกินองเนาะสักโบเล่ตัวจังอินะจะต่างนาเลียนปีโตฮิลุงดำโกนาลายองเปียกสักดิ้งอินะจะได้ US อีเชียเมนปูส่วนปีโตอีดีปูเลียนตวงโตเซกเตอรีปูนูนปีโตเสียเป่าไข่โตมาแต่ตรงอามันล้างใช้ทิ้งมุนน้องนักฟังนังมุนจะต่างนาเลียนปีโตสมุงเสียเตหิละมาเฮบินาตมาจำขัดบริตัดกวาดเต็งได้บ่เลยน้องอ้องเสียเสียวะจำขัดน้องต้องนัดดวนเกจโอเคลุงดำมออามาสเปนเป็นฮอลลีวูดเป็กปนังไปฮีอีสังกัมนูริเชอร์มออีปูส่วนปีนะลุงดำนาลายองเปียกสักเล่จีจะตังนาเลียนปีโตสมัง Would like to invite Rachel to come over here. We have a gift for you. คุณเป็นนาเป็นเสียได้เลย Thank you so much. อันนี้นะสังกัมนูเทวมอองเปียกสักดิ้งนะเนี่ยตั้งวาลเนี่ยเทวมาจังอีดีปูเลียนตวงจะตังนาเลียนปีโตสำนีอาทุมนะกินมุงองเปียกสักดิ้งนะลายอาดปีป่ามอจะได้ USA ลายอาดปีป่าอุนุนปีลุงดำมาตัวเจ้าหน้าต้มนะจามขัดตรงเปียกสักดิ้งนะเสียเป่าไข่ตัวเนี้ยป้าตัวนาลายองเปียกสักกิดเล่ just เตตุงโซเลียโซตังคอมมิตี้ตังอินนาวพิตากินลุงดำมุงน้ำน้ำนักวันกินเล่ลุงดำก้อยมัดกอมเตะมันตนาก็ขุดสุงังตุงเทยไหนเดียเบกบัวเบลหอยมาไหมฮะเวนลาเบลขัดเบกมากี่เป็ดยังไงจังไม่เต้ตัวน่าอีลาแค่ดิ้งเป็นท็อป5กี่ลาแค่พอดดิ้งมา At this time, in a moment, we will announce top 5. ตังใครบอยก้อยลำบ่าวในเฮียโม All right, who is your favorite Zoltong? Shout it out! Zolia Tele no guarda pen. Okay, tôi lại mo tu la hi People Choice Award เปียงนาหุ่นที่สักพอดดิ่งมอมาตรงตรงนายเลยเต้นี่นะ Facebook ตัว Instagram ตัวมออากิลาตัวตะกะอีไล่เลเชอตัมเป็นมอตัวเปียงนาหุ่นที่สักพอดนี่นะhi People Choice Award เต้เป็นโอตัวเป็นอามาท็อป5อาลูตรงที่ปะดิ่งมอOkay. Okay, now we will announce People's Choice Award based on social media likes and share, and they will be automatically chosen to be top 5.
เอามาใส่นะ People Choice Award โซตังองจองอย่างหนึ่งหม้อแกกินองแกนแค่นี้กองนัมเบอร์กองนัมเบอร์เกมอ Kong number three. กองนัมเบอร์เกียร์โซตังมุงโนกองนัมเบอร์เกียร์ที่นะอามาเบนอากิโกมินะตุลีเล่สเกียร์เล่สมเลงาโตอโซมาเฮ้โซเลียงเกนเดียวละลม All right, Zolia Kwasariwa. All right, Zolia Zong Kong number Giat Mahie. Juni Som. Aman pen tutum zalile som lile giat vote tomo Zohie. People Choice องเปียกสักโซกินมุงเล่เรเชลตุ้งอ่ะนาฟีตะกินลุงดำ Thank you for giving the People Choice Award. โอเคเอามาเอาตะเกียบเป็นท็อปไฟอ่ะโมอาลูซาฮิปะฮีจิตองเย็นนัวไม่ใหญ่เละเอามาให้ละมองแน่เดี๋ยวโบเละ Top 5, one of them. Or two of them. มัดกอมเตอิมันตนา How does it feel to be on top 5? Amazing. Loved. เอ้ยอีลมตั้งอังนั้นโนเกียดินขัดเด็ดของละมองเสียวยาวๆแบบว่าเลยอี People Choice ว่าแต่อักกิลายาเป็นปังเนี่ยเลยกวยละมองเสียวดิโบน่าเล่นตัวกูยังใครบ่อยอามาตัวตำเทลวยตอมขัดก่อมาเห็นแต่ก่อยตอมขัดหม้อองอักเสียมไม่บ่มา While we are waiting, who is your favorite Zotang? When I say number one, if it's your favorite, you're gonna shout out, okay? How about number one? Number two? Number three? Number four? Number five? 6? 7? 8? And 9? How about Zolia? Number 1? โอเค 2? 3? 4? 5? 6? 7? 8? 9? 10? 11? 12? 13? โอเคกูยังอ่ะตักไว้เกวังกระจิบก็รัวลองกินโซตังแต่งเกนึง Gano, นั่ง sweet. โซเลยแต่งเกนออกมา Okay. โซตังแม่น้อยแต่งงเกนแค่เสียนึงเอง
ตัวเป็นท็อปไฟอลุนมอสิโจตังเตนัมบัดเกียดเป็นเปาเซียนมุงเป็นอมาวเฮียอลุดขินสามอท็อปไฟอลุดซาหินะตัวน่าอซมินะท็อปไฟองค์เฮลดิงฮิเลโจตังนัมบัดโจตังนัมบัดโจตังนัมบัดลีเปาขันควาTuna Zolia. The second top 5 is number Samlani. Liakime Lamung. ตัวน่าขาดองเกนแล้วแหลมยังไงบ่ท็อปไฟมารู้ที่โจตังแมลห้อยดวงจึงกวยตำบ่นับบัดบังซาโจตังกองนัมบัดนี่เดนิเอลมัว All right, the next Zolia. Zolia Kong number Lee Jing Sang Xiong. โอเคตัวเจ้าอย่างน่ะโจตังล้ำซ้ำเร็วๆเดี๋ยวบังซังในตายอ่ะ Chung tuak nei ta โอ้ ngai. นี่เบกกิสับไรไม่ได้ด่าเสียงกันนะเบกกันละหนูไม่เป็น Nei na ta ding mo sui. โนบะแม่ดึงของกิสับไม่เป็น โอเคตัวนักขัดองเกนแล้วนี่ไงเละโจตังนัมบัดกองนัมบัดกองนัมบัดกองนัมบัดสกีตังขวาขวา All right, the next Zolia. Gong number Nga กองนัมบัดงา Christine Jean Hao Jing. โอเคตุนขัดไปเบกอีสับดิงอมหลายมออเมรู้ไหมอเบกแคมแบบว่าเอาหอยโหลอยู่เป็นโหลมออายังอ่ะอีลาเขียนโหลพะโมอาหิใจอันลาเบกขี้ห้างอ่ะเบกว่าปาแคมไปเอาหอยหีจีองเกนนัวมีไงเละโอ้ยเละ Dudum, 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 dudum. ตัวอะตอมน่ะเป็นท็อปไฟอ่ะองลูดดิงมอกองนัมบัดขัดไปลาไม่ปีลำบันกองนัมบัดกองนัมบัดกัวตั้งสมเนาะว้าว Tuna Zolia top 5. Ong lu ding na nung pen. Gong number Som let tum. Nyang sian dim. บางทีไม่ปีลำปันอีลุงอากิมเฮียลุงกิมวาอิสายาอิโซเลียอิโซตังเตเป็นหอยเชยมาไม่ได้เดินจะมาท็อปไฟแต่ยินะอ่ะตัวของอ่ะว่าองเซียวลายดิหินะอ่ะตัวขัดเบอีหุ่นอามันฮิสักคนนี้นะหุ่นในเด็กยังอีหุ่นกิงนี่มั้งเดินจังกิมกิงนี่แหละลุงได้ไหม We will be back. Cái này sai quái, nó sẽ sai hiểm không?
อีโซเลียอีโซต่างเทน่ะเสียมาเด้ฮินะอีปอยโนมิสายาตุเจียงเจียงออนไลน์ปนังเงินเตะกิสิงมาดิ้งนะองไปเล่าเตะกิสิงมาเลยองเต้นโนมิสายาบ่แต่มันนะสิงเจียงนี่คันนี้ไรมันนี่นะออนไลน์สร้างอสุวรรณวมโซเย่มาเลยเย่ออนไลน์ปันช้างเปียงเงินสักเตะส่งลุงดำองก็เวเวงเงโอเคอีปอยนวมแล้วมาใหม่นะที่บอกเปลี่ยนใจนะดิ้งนะสุมตั้มปีเบยนะอิมากายเต้นไอ้เปียกแค่นาเต็งมากิจังอินะกิบอกอะไรไหมนะตัวนี้ตักต้องเปียกลายดียังแต่มันนี่นะนาลุงกิมซาซาตัวนี้เปียกแค่นากิดงเดียมนะเรดินนะก็ยินละตัวเต็งอับสักดิ้งนะเรเวนดอกท่าคำขันขายเสียขายปีซาตังนาเลียนปีต่อสามีปางเอ้เสียขายเพียงไปสุยนะอิสาวิสอามันเชียงนะอินเจียปาดิงฮีบิลดิ้งสุงาเฮงเอานอนเราดิ้งสิขัดองเกนสักเวยนุ่งอักตังวัลเตมุนดังอ่ะกิมูดิ้งมาฮัลโหลฮัลโหลโซมีดำยาอะไรโซเลียโซตังซงยะทำปีตะกอมสีเสียงเอ้ลุงดำหอยมาไม่ไหวเกยเป็นเสียขายปีหิงgood morning โซมีgood morning โซมี good morning โซมีอันไงตึงคุณลามที่แบบว่าเล่hello good morning โซมีนี่ต่างนางอนเป็น good morning โซมีไม่ลายดิ้งเย่เสียขายปีหิงMCC ภาษาสิงเชียงนี่นะ MCC ขวลปนังไปเข้มไปว่ากี่หอมดิ้งเย่ตัวเมื่อใดเสียเปล่าขายเสียปีป้าเสียเปล่าขายนะหุ่นสังดิ้งนะขวลปนังไปเข้มไปวัลคำเย่ฮิตแต่งปนินาไตลังเมริทโฮเทลนะตุนเล่นักาลเฮียแค่ต่อไปเทนามินินงาเบกกิเซลดิ้งเย่ลุงเลยไม่กลัวตัวนี้ฮิไลมันไอ้กี่ขบเทนาดิ้งอินสุมตัมปีเดนนะมาขายเต็นเกนมาบังอินะสุมตัมปีกิสังอินะอาเต็งบังไปฮีจีเทสาเฮียไอ้จงเปอร์เซ็นต์ให้ปีนาต้นนบตะกินตุเทยมันอินะอ่างตังหวยมาไม่ฮีโซมีเตขังะฮิบังดานมุนเตอันว่ามามุนเตจัดขากเป็นไอ้ขังอาดินเอี่ยมพัฒนาลิกวาโซนาเฮียทูมาคุมสมทุมไลนะฮิตัวละกันไปเงียไอห้างฮิบังดานเอาเทดิ้งอินกำมังอินทรงมันขังไอโลหิงไอยังตุยนะโซมีโซส่วนตาเตฮิสาอินะฮิลายมุนิสัตเป็นบังซาตะกินอัมพายขัดคุณแบงดีเนี่ยกวยมีกลางเตเบกอาซังเทดิ้งกษักเล่โซมีเตโซอาซังเทดิ้งตกปารงบอลฮีนี่ดังไลนะมีกลางเทไปกินดอลลาร์สังเทดินก็สั่งเลยตัวนี้นะโซมีเตซงดอลลาร์สังเทียงตัวอีมันนี่นะตัวนี้ไอตุนาดิงตัวนี้ไอนะเซมนาดิงนะมีกลางเตกูนอนเลยนะไอมาไม่อีเปียกแค่ดีเลยฮีทุกคิมเตอร์คุณแบงดีเนี่ยกวยฮิลาบินนักเป็นดีวอกวยตัวอีมันนี่นะฮิเปียกเขียนนาเป็นมิงเปียกสักดีเลยนะเอ้มาเปียกดิ้งเฮียฮินาเซมนาโลจินเทนดิ้งอินเอ้ขัดเตกินาตาวันในเฮียงตัวอีมันนี่นะมุขัดเปขัดเบกสิเกนี่ซ้อมดีซ้อมทุ่มซักขัดตูลินะแค่เลงตูเนียอิสัตเข้มเปิดทักดินสิงเลดิ้งฮีตัวอีมันนูเลเปาเลนเอาเตอีเปียกเขียนดิ้งเข้มเปอีขุดสุงะไอเกลอีเช็คเทนะตอยุนลาทูเงินกอมนินตัวคิดจังนักเกลวัวโมฮัลโหลทุกกี่การต้องกี่เคลเทลายดิ้งยัยทุกเงินนานไอ้เนี่ยละกวยอนุงตาคงเบียกุโตปาบเซียนโซส่วนตาเตโตปานังมันทุพานองเปียอเมริกาเลยตั้งอตุงเบคิโลวินะโอคลาโฮมาก็มีทูซาคอเปียฮิบังอินะปอยเตขามเทดิ้งอินอันเอวเลียนนงกายโคมาUS กัมบุบมุนสิแตงปันนงไก่ขมันนิลุงดำนมินกงปัตุชีฮิบังอินาเปียนเทนดิ่งอินฮิมุนกอมนดิ่งอินากิซัมสุมเลบายตัมปีตักกิซัมหิมันินตัวเตโตปามิดังอินเปดิ่งฮิโลวาฮิลายมุนาไปเตอิสงอินออนไลน์ปนาเนนเตอิสงอินะกูเตเปียกดิ่งอินกูเตหุนพานงเปียกมันกันวามุชีโตปาบเซียนฮิลายมุนาอักิเฮลอปาขาอามาปังมิมัลขัดเสียดอันเนวเลียนนังมันทุพังเปียนลา
อามาวินกวนซุงอามานัสเซมนาเลอามาบ้านเข้มเปว่าอัลลอฮ์จิงโซเลอดาวไปสดีงินทุพังเปียกสักตายินตุเนียกับเปียกเข้มเปเตวฮิลายมุนปอยขามนเรียกิสังเดียมันินอาซันนาเตะมันในตะกากิสังอากิสัมนาเข้มเปอเปยอบสดินทุพังสักตายินโตปาเซซุมินโตนักขุดสงอาปินทุงเงนุงปาบเซียนอาเมนลุงดำเมย์ทุงเกสักเสกายพิตุงะลุงดำมาหังเอใครเลยกวยอาทูลำส่งไปไล่ได้มั้งอาทูส่งทุปีมาแต่อินะมีส่งตั้มมาหัวตุงดอนดงดีไม่จังอินะลุงดำมาจีองเกนนอมลายองเออินะทูลำมาไปดิ้งจีไอจังอินะ Chief Guest Speech สำดิ้งฮีหังยาอุสังบอยนะอามินเล่อามาอีทูตอมขัดนงเกนเทียตุนีนะเอเตจินมังนิตักตุนิตักทุงเกนดิ้งเป็นดอกทาจิลลำทังฮีนะอามาเป็นกอลกัมปันกันหิงเซียวัน BVSC degree ตุลขจักควอเลสอมควอเลสังอินอาจอขิดเชียงตุลนี้กุมินแคนาดากรรมของตุงฮีกุมตุลนี้และซ้อมเดทุมกุมินแคนาดากรรมมอนเรียลขวาอาอมแมคกิลส์ยูนิเวอร์ซิตี้ปันนินะ Animal Science ต่อ PhD ของโจฮีสังจอขิดเพดินตัว University มาเรกชลาเล Post Doctoral Fellow กุมนิสุงของเซมฮีตุลนี้และซ้อมและกุกุมมากิปันCanadian Food Inspection Agency CFIA แคนาดากรรมกุมปีนาเซฟ Federal Public Servant ของกิปันฮีตุลายตะกินตัว CFIA คุณหน่วยอม Rabies Diagnostic Lab Supervisor ปันมุนอาเซฟลายตะคีแคนาดากรรมโจมีนกวนากุมตัมปีมาอปังคัดฮีอาจีนูจีนขอจิงโตตนูนิเลตาขันในยัวออกตะวัวขวาออนทาริโอแคนาดาอามุฮีแต่มันตุนิตากินะเอเตต้มกิมจิงมาเดทุกอย่างนังในดิ่งอีเกสปาขุดเบงนะสำเจเจนี่เลยดัมโมโจมีดัมโมโจมีขัดไปไล่โมดัมโมโจมีนัวมิสซาเฮียตุจังจานิตักปานินะตุนิตักเกี่ยบังอินะนัวมเซมสายอินนูขัดเจ้าจงเกี่ยมาบังอินะนัวมาสะโจเซมดิ้งอินะองลาเมนิงเดน่าหุ่นมาไกลเตรงเกณฑ์มาบังอินะเกี่ยเป็นทางบอยกี่อ่ะกระเดราปันอินะมาไกลคอมปีมาไกลกิบอลนั้นมาไกลเตยซับนาโตฮิลายะองกิลคัทีกี่มันอินะกลุงดำมาไม่ฮีอินะฮิบังอินะไอเต็งนวมตะกินะหุ่นพางเปียหุ่นขาดขิดหุ่นขาดองโจปีองกัลสวดปีเบียกปัสยันมินพัทังอินะตัวเบกทอมเลวินะตุนีฮิลายองกิเฮลกิบอลนั้นตัวโลเคลโจมีนกวนปนินะพอลมาไกลุตังเตตังมีเตเลพอลมีเตอากิปันคนอุขปาพอลพิตัวปันพอลพิเสียเตขังโนเตพอลพิมีเข้มเปวองไปมีมาลเข้มเปวตุงอาจงลุงดำนาเลียนปีเนยิงจีนองกูมาสนวามิงอิจากสามาบังอินะที่บางคอมปีเป็นตึงอันเอวเป็นปะเลียนเป็นกิเฮลเกยเลงอภิยังโซโลต่างจิงโซโลจีเป็นองพกภาษานวมพาพาอิงอินะเดียกนะตุนีอิทูอิปัดไม้นะฮิตุลซาควาเดนะขุดติลับจังอินะตุลซาสังอินะขดตัวปนองไปสังกังุลนาวเตขุดลามตามินะกัมุโซฮีอินะตุลซาขหุนสายสาเฮียมจิองดมาสนวามิงสายสาเฮียกว่าตุนีบอลุงกิมอลเตบอลุงปอยเอนเตจานิเลตุนี
สายสาเฮียจานินะเสียเป่าไข่โตตัวเปียบอลุงเอ็นินะกับไปอยู่เลยอากิหูขัดใจนะสมาเราเดียลมบะฮังสโลมอกดิ่งสิกตูอากิเอ็มจังสายมันนี่นะตูลซาจีอากิพวกฮีอาศัยดิ่งมาฮีเจสายมันนี่นะเกี่ยงกับเตลป้าโอ้หิมอกฮีเอ็นะมาไกลพิเตตัวกิหูจังเอ็นะสมาโมกฮีสมาโมกฮีจีเป็นอีเจ้าป้าวินะเขียนนาอมฮีจีองพกสักฮีตุนิตากินะลุงไงดิ่งนะตอมไว้ซุงอามาซาอินะอีกิปอลนะโจมินกวน USA ตอมขัดเอ็ดกิกดิ่งนะกะลุงกุลฮีเอ็ดจังนะดำมินะโจมินกวนกิปอลนะเป็นองปีจิงโตเซมอาฮิลามอากิเฮลมีมาลุนเราสังกับขัดเจาดินะเตลินะองุมิงจานิตักมาอินจงฮิลายานิมัสนีโจเลียโจตังกิเดมนาเลไอดอลกิเดมนาเตคงมุจังอินะมาไกายเต็งองเกนจังอินะอาเบย์สักุมสังอินะปีจิงมาโจฮีจีนะองเกนะเกยวังเกจังอินะฮิวังอินะโจมีขังโนเตเลียเลตังเตละเซียมทุเซียมปิลนัสังในตั้มปิดักมุขาเทขาจะขาก็หิมันอินะอ่างตังบ่ามาอิงอินะฮิวังอีเกนจังอินะอีพวกตั้มปิอมฮีอินะกงนิลินิจานินะมาไกเตอีปันปีนาโตองลำละนาโตอิจงมีอินปีกว่าเอ็นข้าวว่าตัวสุงะอาเบย์สาคิปัจจิลาคิปันองมาไกโจมีอินกวนเจรา USA มาไกเต็งอีมานไอเทย์บังอินะอาคิสวงกมัวทุปีกัสมามาฮีเอ็นะมาไกขัดคิดขัดอาเบย์สาตุไลตะกินะองดำปีนอนลูมาไกจงซิมเทดิ้งอินกิโอมาเอ็นะเสียดร.ดูคำเตะคิปันเสียจิชินเตเสียกับมังเตะคิปันอุปามากายตัมปีตะกินจงอาเบย์สาหุนินะมัวลงเลียบสักฮีตัวมาบังอินะมากายลุยเตงอมเซลินะปูโกโซมาคิปันมากายลุยเตหุนองอมินะตุไลตะกินองมากายผู้ส่วนปีเล่มากายเต็งอีหุนเตเอียดจังอินะมากายหุนขัดคิดหุนขัดกิเคลโตโตจีน่าอินะอีคิปอลนาเป็นอาคังจิมเซมคิปอลนาหินาองกิลังสักฮีทุสุนินะขัดเวอีจักไซจงอินะฮิตุยปิกาลกาลโจบีเตอดียกอินะUS อาอมโจมีเตบังจีน่ากิมุฮิมจีน่ากงดงนวมฮีอิสานดานตัวผมคดีฮีปัสยานินาองปัวกจีอมคดีเฮียงกระทุ่งเอ็ดองซางจีอมคดีเฮียงกีบังคาลูเทดีเฮียงเกณฑ์บังจิมุฮิมก็ฮิมจีเลอีเบียกน่าเสียตั้มปีเต้นลงเงินไงข้าอีจังไงข้าต้องก็มินจินฮิบังตุยปิกาลกายจงมีเตอดียกกินะฮิบังกำเลียน USA ตุงจงมีเตเป็นปัสยานินะโมเสสนะมีสมเลนิเตโจเซฟเลกาเลตเตเลอพอลเตอลัวนางุกำจำนักบาบิลลิงาอสอลเตดานินะกักิสายเอเตขัดจัดเป็นฮิลายมอกไปฮิโลวินะอิมิปีเตกำนวมอลูดปีโจเตหินางอินะปัสยานินะองปวกฮีปัสยานินะองโซลฮีจีนะข้างไอสุดีทุ่มมีเตอิมาบังอินะลายเสียงโทเอ็นสุกแรงเอสราคุมปีนูบังอินจงขัดเวกีบังอิสักขาคนที่อิมินอัมเตกันเทลายตะกินะสวะตากนาเปียนนางอินะนางองจักนัวมินะปัสยานินะฮิลายองปวกให้ลำพวกนี้
ดังเอ็นเกเลงลายเสียงทูซุงเอ็นเกเลงซงอีกอลกำตั้งทูเอ็นกิกเลงสวดตาดังนางเอ็นะเย่บอตงเจจิลานินะปัสยานินะเอเตอีกำเลมินำมีบัดนางสวกตะตะกินะอิดินเทนางเอเต็งเป็นองเตลตัวมินะฮิลายองปวกฮิลำอีเทไซพิอาลซงอินะปอลขัดเตอสอดจังอินะกิมังฮิลำเทียปอลขัดเตอเทนายลงองขัดเทดิงเฮียงตัวอิมันอินะฮิกามุนาทักกินะโนเตตุงะอามาสเปนกงเกนมาสนวมฮีUS คอมพิวเตอร์กงคิเฮลโจเมงโลหางอินะเจรา USAE ทุสวักเตกันเอ็นเซล่าอเบย์สากุมนี้กุมทุมาคิปันยังตันปีมาฮิลายาอามายามเคิลเทดร.ตวงปีเตอินกวน PhD เล MD งะขังโนฮีเจรา US ยาอมฮีล้ำเป็นเบลอังตันหอยสมาไม่อามาเบคิโลฮีเอ็นเลงเกยเทนะจังก็เทเคิลเกยเล่ลอยาวังอาเซมตุลายตะกินะอาเซมเทอาเซมเลียนนี่วังอมตาจีนะขจาฮีอินจิเนียร์ตัมปีอมตาเฮียง scientist องอมดิ้งเฮียง business man อง business person องอมตาเฮียง nurse เตเสียมนัดตัวนี่ผลิต officer เซม army สุงอาเซมตัมปีตะกมตาเฮียงเอเตเป็นฮิลายเบกะนุนตักนวมนาโต destination American dream a building เบกิโลวินะอีกามิเลยะปัสยานินะอิมิปีเตต้นปีดีเอมาบังอินะสวะตังนาเอมาบังอินะนบสักนาอ่างะเทดิงินะอัปลายองโซลฮีจิลัมเป็นอัฐกินองเกนวมิงตัวเล่ทุนินะกงเกนนปินะตุลายตะกินะเลยตุงชุบยังเตโตมขัดอิเทยงเทยกิมจัดนี่อายังอินะมินำไว้เตเลเบียงนไว้เลอินควันสุงไว้เตอีไว้ปีจังอินขัดเว่ยtunnel vision อจิมาบังอินะอิมูนาขัดอิโฟกัสนาขัดเบกักอิโฟกัสเดนินะกิมเลปามาชุบยังเตนะอิกิปอลนาองบังจีจับเทียมอินควันสุงอิปอลปิสุงอิมินำสุมบังจีนะองสุขเทียมจีกิมังอิลเทียอาไปสักคุมเนี่ยคิดว่าน้องเปียงปันเดมิค้างนะเลยตุงบุปินิทัวกาอิมินามสุงอดงสีนามันทันนาฮักสัตนาตัมปีอิทัวกษาเกนนนเกนีกอลกามาอิฮัมเสียนาอิเทฮีกาลกับกุมปีเตนะนวมดีงาอักิปันลิงดิไลตะกินะอุกนางบุลุมันนินะฮักสัตนาเลบวยนากิเบลาปินะตุนีดงสังอากาศโจนายโลอากาศเทนายโลมีตัมปิอมเทดิงเฮียงเลยตุงเงินลายเลงกัมเบคิโลปันเดมิกเบคิโลกาลอมลายฮีตัวอิซุดาบางนะตุนีจางซุมมันองกิอามินะอินฟลชันอมินะนุนตากนะฮักเซมฮีตัวอินะฮิบังอากำนัวมาอมโจมีเตเบกอาฮักซาสิโลวินะเลยตุงบุบองสุขายนะอดียกเดียกินะอิมิปีมาเลเซียอมสังกาวุลนาวไทยแลนด์อินเดียอมกอลกามาอมโจกามาอมสังกาวุลนาวบุปินะอาลียันโจฮักสัตนาทวกจีเป็นอิมังเล่าดีกับอีพอกดิ่งเดอิงมีปิลเตนะเกนจังอินะสอนโลวินะฮิดานินะปันเดมิขัดตรงองไปที่ลายมาอิงจิลายโมกีกาลต้องตุรงเวงนายโลหีอิจินบนาบางเฮียมจิเลเลยตุงเป็นเวล rapidly shifting จิโมกายเวคิเคลขุดตุงลุ่มเละบางนะคิเคลเจียวหิโมกอะฮิลัมโจมินกวน USA member เข้มเปลเลมาไกเตงินะอีพอกนะอีกำตัดนัดเตะอิงไงสุดนัดเตะตัวเตะเฮลินะทุยไว้โฮมนางเป็นองทุปีมาดิงฮีจีเป็นองเกนมาสนวมิงทุทุมนาไม้ลำอีกลส่วนเสียดิงจีนะตัวโตทุนี่ละทุมกงสมนวมฮี
เดนไอจีมาวังอินะเลยตุงมากายเต็งอินะคิดทุกกิกุบุจางอินะอีเลยตุงเป็นขุดตุงลุ่มเละวังอินะคิดนักเคลมาไม่มันอินะตัวใน US บังอาดงอีพอคายพอคาเกียมมาต่อรู้วิเวทโอวัฒนาช่วยตรงอ่ะมาต่อนะผู้หนึ่งเป็นเบลอีบวยขบปีดิ้งอ่ะลำเม็ดลุกทูเปียงนุนตากนะฮักซาตัวไอ้มันนี่นะอามาไซนะไม้ละมามีปีเลยเดี๋ยวกินมาไกเต็งนี่นะมูขลนะวิชั่นเลยตัวจังนี่นะอินโนเวชันมาต่ออากิโซมินะฮีฮักสัตว์ไหนตัวนะตัวกิไซนะกวยจีปวดผากวยจี adjusting เงี้ยเต้นปักกินะปันเดมิกก็งงว่ามีเต้นเสพกวนเทลุจังนี่นะอาเซมเทเต็งนะอีเทมาบังนะอินปันนะ work from home เสมมินะZoom ตัว meeting กิไลนะน่าเสพน่าด้านน้องกิเคลสังกัดน่าด้านน้องกิเคลไลน์สิน่าด้านน้องกิเคลเอาไปเต้นลงนั่นน่าหางกิเทจังนะกิซ้ำบังนะกิดาลนะกินนะ social distancing กิจังไม่ตัวมกิจังฮิทูเป็นทูมีเดย์มันนะภาษาอุบเลทูตกิไซโลฮีฮิ science มุนาเป็นเบลมีพิลมิเซียมภาษาบอลสเตนะลาหอยฮีกิดาลเกยเลงนะดิงนะนาเปียงนี้จีเล่อีเทนักเล่ทุ่มังเลงกิดามดิ้งฮิเซียวจีนบนักฮีบังนะหุ่นกิเครุนจังนะกิลอมกิตัวบังนะทุกกิคุงเตะadaptable เสียมดิ้งกิสัมมาก็สาฮีมาไกเตหินาโตอิมาไกนาอิมิปีเตยไปปีนาจงกิสามบังนะลำทักอิจนเทนางนี่เทเกลดงเทเตกันดิ้งเทเตเจลดิ้งไก่คอมดิ้งฮี innovation จีเป็นทุกปีสมัครใหม่ตัวอมเกลเป็นเบลอีกิปอลนะขั้นตุเซมนางเป็นเบลฮี continuous ฮี innovation อมเกลฮีเป็นเบลขังตรงไอ้เราดิ้งฮีดำมินะกิบังอินะมาหางยามจีเลกิมเลปามเป็นเบลองกิเคลสูนดานะกิเคลอันนั้นยาดงกิเคลไม่ปอลขัดเตตัวฮีมันนี่นะอีกิปอลนะสุงะบางเต็งปัวผัดดิ้งอมยามบางเต็งมูขลดิ้งอมยามเกลนะตั้มปีมนี่ขมานี่ไอ้ยังนี่นะกิมเลปามาทุบยังตรงไงสุดินะตุบนาเวลอิมินำสุงมาฮีนี่อีกำหุนวมานี่ไอ้หางนี่นะกิมเลปาทุบยังเต็งนี่นะองบังจิสุขาขยามจีเป็นอิมังอิลดิ้งเล่ innovation เป็นเบลจิจังนี่นะตุนมาไกเตวังจานเลตุนีกูจินเต็งเสียเป่าเขาโตbusiness meeting ตอนนั้นนักเขียนเทนะนวมก็สมาเมาฮีกระซักกุจังนี่นะมาไกเต็งอีฮักษาสักมาเอาเป็นบางนาทียามจะทุกขตาทุตั้มปีละกะมิติงูกิมโซโลไอ้เกลล่ะสาวรวยนะมีกิมกะโซโลในบางทียามจีเลอะตอมเป็นในงานจีโมเกโมมีติ้งในงานจีเป็นเบลไว้ทุปีมาตั้มมาอินเตะเกี่ยมนายนะมีตูร์สอมวาลเมมเบอร์ตูร์สอมนี่กิมโจกรรมกอลกรรมไว้ตัวมอิชูตัวกิคุบดิ้งอมมาอินเตะไอ้ห่างนี่นะไงส่วนแรงกำขังตัวฮิตายจังนะเอาไว้ช่วยโนเตเตนะอิจัดดิ้งกิสัมไซบางเต็งทุปีเฮียมกุยจีแรงต้มสักดิ้งเฮียมลายสินน้าแรงน่าเสพน้าไปแรงในงั้นส่งเล็กชาคัดจีบังไงเลยมีทิ้งงั้นต้องตัวบังเลยไอ้ใช่ดิ้งเลยในนี่โมตั้มเป็นและในทุมิดิ้งตัวเป็นตัวหินางนะหุ่นมานดิ้งกิสัมไงจินไอ้เกลล่ะทุลูเต็งเขียมสักดิ้งพอขัดเตะซับกรุ๊ปของนะมาต่อโน้ตเทย์มานุจินนะก็จีนอมนะทุบุลปินเดย์นายนะอีท่านเอ็มนะอีกิเฮลกิมโดลนะบางหางเฮียมจิตตัวเป็นตูนินดงมาไกลแต่เงินกิคูบินะเงินเตนปากากงเงินขัดทีนะขัดเลยขัดกิทุซักนะดงตุนเงินเตนายนะเทคโนโลยีจีเป็นนิขันมาใหม่โม
ลาหวยนาลงนี่คันตัวมาบางอินทุเสียลงคังตัวจังอินะจัดเสียมเล่งเอียดิงอินะหำพัดนาฮีน้ำขัดเบกตกิมูนาเล่มเกลบังจีดิงมาต่อตัวดันบางอินะมาไกเตเลปอลปีมีมาเตะขังโนเตมาอินจงนัทเตวถ้วยโนเตกิหอมโซนินะมานงปันนางอุจีนะเกณฑ์ฮิลายปันนินะกระโพกขักทวงเกณฑ์วามิงทุนีนะไม่ลำกัลส่วนเสียอีต่างปีต่างตามีปีเตอเดียกกินะนูเลปาเตตุงเบกปีฮิเกนะไอยังอินะตัมโซไอเทบังอินะอิโซกัมปันินะฮักสัตนาทวมตัมปีทวกินะฮิลายะตุงอินะยอมคิดจังอินะขัดเวอ้อลำดังนนเกยเกยลายตันในลูบางมากิลำดังนนเกนเตจีนะโอลโมนอนลวินะอีบางเอามินะนาของอิสปาจะเลตัวโตเป็นเบลนีตุมเลลุงกิมปอลขัดอมเฮียงบางฮีจงอินะอีเทบางอินะไม้ละมาอีขันตุนางอินะนูเลปาเตโอสังกัมเตโอนุงักตั้งบอลเตโอในเทบางอินะปิลนาเสียมนาองสินนัสินนางุนองฮันชนวามิงลายสางเบกจีนายปาโลฮีกิปอลนะตัวสมบัติในyung na ESL เบกไอจงอินะมหางยามจีเลโจมีเตฮิลายะเบียงนะสุงไอจงอินะกิปอลนะสุงไอจงอินะยมนะกัมมาไม่จงอินะนาขัดไว้หอมจังอินะมิตามทูตกิไว้หอมมิโมกายเมกิขียทูกิเคนตัวไอจังตัวดิ้งไงสุดนาเสียเลพาอิเตลนางอินะตอมขัดเบกบางอย่างเทนาเลซิมเทนาไงสุนเทนาอินไอเกเลกิมเลปามีองมุสยามโซอีไปนลามาองมุนลามาอากีหอยเทกอยฮิมันอินะลาหอยฮิอินะกำไว้ต้องตัวบางฮีลายเลยตุมุนตัวมาตัวไอจังอินะมีมาลขัดมีน้ำขันตกนางนี่แหละเบสิกยูนิตที่อินควันสุงานูเลปาเตมาอินจงเดียกกินะโจกามาอมลายกอลกามอมลายเลยองเกนวมโลหิที่ลายตุนบัวงินะอีพักตันโตอีเทใจนะถูกันนี่ทุมันทุตักกันนี่ขันตกนางกันนี่ตัวฮิเลอีทุเทนายทุมูนางมานี่นะอิตาเตนัวมงสะจดิงฮีจีเป็นองอิเทสาเลทุลำดังตรงฮิเกยอายังอินะทุปีสมามาไกมันอินะฮีต่างปีต่างตาเตงินะฮิลายะเกยหลายตาต้องเทโดตรงเงี้ยบางจีดานเต็งโตกินเอวเซกเราอินะมันโตสุมเลปายกิสัมมาหังอายังอินะทุเทนางมาเป็นเบลอีพัตันเป็นเวลลุงเกลูตักินะอีกันนางเดินไอจีมาบังอินะอินละมาอมอิมิปีเตเลกำตัวมาอมตุบิกาลกำโจมีเตนะฮีเซไดโจ USA กิปอลนาเป็นม้วนปีอังม่วงอหิลำมังอิลโลดิ้งเฮียงตัวอิมันอินะฮีเทใจนะปิลนาเสียมนาเทสอมนี้จีนะองฮันทนวามิงอินะทุปีก็สักมาเป็นเละทุนนุงขตาอีกครั้งโนเตปัตตาเสียมนางจีนะกงเกนวมฮีจานิตากินะอิปูกามอินะนาวเตฟิวเจอร์เจเนอเรชันเตงลักกินะครั้งโนเตทุปีนาเลนูเลปาเตอีกิชุตัวลูกจังอินะขังโนเตไม้ลำบางซาตะกินะด่าหวยเฮียมจีเป็นองลักขินีตัวกงเกนนเป็นเบลนูเลปาเตมินำกิปอลนาเลปอลปีเตนะอิตาเตอิปัตตะเสียมนางจินวมกะฮิโซฮีตัวไรตะกินะเขียนเล่งจงมีมากายเตเลปอลปีมากายฮิจงอินะมีน้ำตัวมากายเตะเกยอุบหมอหิเลฮิตัวสวกสุงปนาอิตาเตสุงปนามากายองเซมอมนายขลุ่ขดิ่งเฮียง
ina tua e zolia zotang kielte nangon por khatte hilaya swakom kha in chin por khatte la e kol kam panang swak chinom na a tulai tak pen e ikipum khat theina pen por tuam e phial zongina i paw kai akiwang khin ke ai phial zongina i biak na le iminam hi na ina ong pum khat sakina tuni dong e a ring ina ki pum khat nang pen hak salolohi tu do kum som ni bang som la nga bang kum som bang dong i mai thei mo tua inaw pang te inongak tang wal te ina makai mun ong let chang ina mangong chi diam chi pen khat ve ka kai su chang ina kalung kham thei mai alung aki keisa darina nasan keula lang thei sia mayun la amao khang chiang ina ibiak na dong ki bang kin non khalo khathei mai ding hiang tua la hun chiang ina ikibat na pi pen iminam dong i khathei ding hi tua chiang ngai sodina i vai hom ding ki sam ka sai mahang hiam chile hilaya neu tungong tung pol khatoma hipana suak pol khatomina ngeina le pau ham le biak na sunga hoi takina ahun pia ini patta zo keile hi tui ta te pen bel damina tu in bel dena ichi ma bangina aneu layang tung tam zo aswak te dong minam sunga tamahi manin chinina khan to na le swa tak na ina ong wal sem hen la chile hi wangi chi zo lai diam chi pen bel ka ngai sut chang ina kalung anuam ke hi toy manina khang no te ita te mai lam gelina ipatta dang e ki pol na songa youth department omina sep na tuam om ma hi hoi hi ai hangina hi ita te amilam apolama sem khia ve khilowina ei songa ita teng bang chileng ong ki hel kim thei ding bang chileng ong ki hel nai lo you now sangam imi pi teng ong ki hel thei ding chi pen ngai sut hoi ka sa hi chi kongge nom hi toy manina tunita kina ka thukup nai na aza ta khwai zarai USA makai pi te sei tuam pan zomi in kwan ki bol na te pana makai te o khan to na le kim le pa ma thu piang te pen man lang ma mai na ki khel the hi chi phok ko mina leitung thu sia thu pa tua te phok ko mina mi pi te ong makai un chi na ong vai khak nuaming tua bangina i makai lai takina khat ve mi za zai na ong thukim pi lo khathei ma ding hi ai hangina ei upna man tak lung sim siang tak le thu pai zia man tak to zuia gam tai hi nak le sai pi na pai hia thia da chi ma bangina bang ma lung hiang na om loina ikal suan ding dong thu pi ding ka sa hi igama om imi pi te na ong muang ma hi lam mangil ke ni to ma bangina mi pi te o imakai te za tak siam ni athanem naw imu le amao dong mi ma hi chi bang phokina eima banga na sem eima banga in kwan pi nei thanem chi phokina i kok sangina i hu thei nangina han cham ding chi na ken athakina ong pulak nuaming ido mi te sunga ikibat lo na tuam te i khopau mo i pau ki lamdan na mo i be mo i pol pi mo om khama ding hiang ai hangina
อาคิบังเป็นนินบังยามไอเป็นโจมีจีฮิยาอิงิมนาเลอิลุงตุบนาเป็นอาคิบังไอฮิตัวเป็นพกโลวินะอีกิบัตโลนั่นเองเต็งเป็นเบลซัสเซียมเลงอีดิวาซีเองเต็งอีพอลกิบัตโลนะอีเป้ากิบัตโลนะอีเซียมนะกิบัตโลนะเต็งเป็นเบลเอียริงนะอีแอดเวนเทจพิขัดอีทหารนะพิขัดสงสวกไทยดีฮิจิมังเงลเกนี่อาทุพิยาไอ้สงะเดียดันนาในโลวินะมีหัวกิมดิง inclusive approach มาต่อขัดเลขัดกิทุสิมินะกิจาตากดิงจานินะโจเลียขัดในอินเทอร์วิวอะองเกนกลงสิมงสุขาฮีมีเข้มเปิว respect ตัวอี treat ดิ่งจิทุปีสายงั้นจิมาบังเงินะอีปุยป้าข้างอีจัดงี้นะปอลขัดตมเข้าไปอินเตะไอ้ห่างฮิลายะกำขังโตเลhuman right หมอมีหิงอีสวะต่างนะกิจาต่างนะขัดเลขัดกิเฮปีนะอมนักำอีตุนจางนะอินควันสุงจงอีกิเทเสียมนะกิสัมดิงฮีเกี่ยป้าเบนิงจียมาต่ออันบางอย่างมุนขัดเบกัตุเกียที่เป็นนูเซบดิงฮีจีบังเป็นเบลอินอีไลดิงเละองกิโลมนอนหลูดิงฮีตาเตะตรงตัวบางมานูเลป้าเตนะนังกตาฮีเตจีนะทุกเกนของทุสิมหลูนะบางมาทุเทยเกี่ยเตจีคนที่นอนหลูดิงอินะมีแค่เปลเลี้ยงกูกิกิมตัวไอ้มันนาฮิลายะมังเตนะนาปังโนขัดเตนลงอาปูเตะเขาปีเลยตัวอาคิเขาจังยูไอจิเลไลเวอินะเบลอีโจงี้นาเลอีกอลงี้นาอีกอมจังอินจ่าตักนาเลลูกุนนาเตตอกฮีนะตัวเป็นเบลกิกายเด่นเกมอตัวไอ้น่ะเป็นเบลอีทุกเข็นสัตนาอีไวโฮมนาตั้มปีตักองอินฟลูเอนซ์นะตัวไอ้เป็นเบลตั้มปีตักrelationship นะองน้องกายสักทีตัวไอ้มันนี่นะฮิเตพอกโกมินะอีกบัลโลนาเตจัดเสียมดิ่งนะองปุลากนัวมิงคอมปีจีเป็นนบจิตกาบอลดิ่งเละอเบยสาหุนเตลุงไงกิกดิ่งหุนอฮี a time for celebrating and reminiscing ตุนิตากินะจานิตากินะนวมตะกินะฮิลายะโจเลียโจตังเตเลไอดอลเตลาสยามเตองไปนะอิบุจังอินะท้ายงะมามาฮีอิมินามดังเตตัวเลี้ยงก็กิมาขันตัวนะองละนะขัดองฮิไปฮีจานีนะบอลุงกิสุยนะกะเวนะขังโนเตก็จังอินะอาทางาลเตวต้องไว้เทมาล้อมเทมาอากิมอลลันเตวซงเสียมเทมาฮีเอ็นเทกิมเล่าเฮียงไอฮังอินะกะจากสุนบังกิมอลตัวสกอลาชิบังอมโมใครเบบอลุงตัวโมอังตันหอยมาฮีเอลจัดปนินะเอเป็นเบลเทเลนในตัมมาเฮียงตัวเตเป็นเบลลับสังนิ่งนะอีกอิมินามขันตุนดิ่งนะ collective ตะกาจังเสียมเลงมีกิบานมาดิ่งฮีอินควันกิมจิงามเก่ง state กิมา graduation กุมซิมินะตัวดรตวงปีบังอินะ MD PhD งะขัดโจมีเตอมนะ state ขัดปันขัดตังงะเลยกุมสอมจังบังจากิพดิ่งเฮียมลอยาขัดตังอมเดนเลยบังจากพดิ่งเฮียมเพียงโจโลดิ่งเฮียมสังกัมเต engineer scientist เพียงโจโลดิ่งเฮียมไอ้ยังอินะอินควันขัดจัดโมเดนายจิตัวห่างนูเลปาเตดงจะกายนาโลเฮียงหอยตะกินะอิพัตันตันโตทูเทยสมดิ่งเฮียงทูเทยเลงเสียเลพากิเทยไปอิเทยขินเกยตรงนี้นะหอยจับนะกิหอยกอยโลจินาฮีตัวฮิเลปอลปินกิปันเปียลาอิกิปอลนะขอกิปอลนะ
community ki pol na zo mi ki pol na ina pan pi le iminam sunga izolia tang zolia le tang ten mi yong ba na ni khat ni chang ina iut bang ki sem zo ding hi chi muan na ka nei hi zanin dong zakin hiang a thu pi ma avan ma phan ma aman phama ma pen mi hing human resource mo khi sen te hun khat lai na mi tam ma mai na ong zong ina tuina pil na siam na technology lam science lam kan to ma mau chang ina tun amao zong leitunga superpower khi ma ong tung ta hi Japan te ni agam neu ma ma hi ayang ina pil na siam na to na se bu chang ina moto parkinga moto that khem pe leng alang bal pen Japan te bol hi ding hi tua hi manina sangam te o itui ta te patta siam ni in kwan khat bek da ki ong ki ching zo ke ni ipol pi na ong pan pi ni ikipol na ong pan pi ni ngei na kep siam ni it na bul phu ni mu na ki bat ke le dong bang ai zong ina si le sa u le naw chi phokina khat le khat khut te hiam te to kinga liang dong za ina ikiswa lo nang pen thu pi ma ding hi atom naลงดำไม่องซอนนอนเกนี่ไม่ได้ขัดแบกโม่ทุจอกกุมสมนี่ละงาจ้างเงินะทุจอกกุมสมนี่ละงา2047จ้างเงินะเจรา USA กวยจางตรงดิ่งหิมไอสุนดีนี่ตมไว้สุงินะขุดตรงลุ่มเล็บบัดินหุ่นกิเคละหิมันนี่นะทุไลตะกิดาอีเกนจัดที่นะฮักสักคดีนี้บางที่ตรงนี้นะอิสราเอล USA เป็นอาลีอันโซนาเซมตัวดิ่งนะอาคิปันแค่คิดคิปอลนะฮีอานาเรียนตั้มปีตรงเซมขินตาฮีตัวมันนี่นะตัวปันอิสราเอล USA องดำสักเห็นละองคังจิงสักเห็นละทุพองไปตาเห็นกิจงตักเละชุพิตักินา Chief Guest Speech องเกนสักดร.จิมลำทังตุงะลุงดำนาเลียนปีอีโกฮีกวยอีคอมปีเป็นองกิลุงลุ้นมาใหม่น่ะตูไลตักตูหุ่นมาจงมาแต่ Local News Fox 23 แต่อีน่ะองไปน่ะองใจก้อยไหลตักฮีมาThank you to Local News Fox 23 for covering our story and the culture and roots of this beautiful Zomi with the community of Oklahoma Tulsa. เก๋กระเป๋าที่แต่เดียงาลัวเกี่ยงเป่าหนุ่มโลตาโอเคนักเกียรตินักเกียรตินี่ล่ะกุมนี้ขัดไปอีโบอะไรมันนี่นะอามันดงนะเจ้าเกยุนนักจิโวอามันดงเจ้าเกนี่นักจิโวกวย yes อีหุ่นเป็นตั้มเปียมไหลตัวมันนี่นะอันนวมเต็งอาทุปีองไปตัวไหลเดียมันนะงักเต็นตันดิ่งยังตัวกี่ปันนี่นะไอดอลไฟนอลร้องคุณเราต้องบอกเสียใจนี่เลย Hello. Serai USA Zomiado Department pada khat beng muak yung ngay tuan na pen atom na final round himanina tha nei zaina tha pya sagun china ama sa pen ng thum no ngay khabe khumena pya sa ja bok wai thum bek cha lai mana siama ma thum hai manina tuni ta kina thang pya sagula online paden ten zongina thang pya sak ja un ama tua round ni na pen winner song to ong kidam ding hi kuanga sagale winner song hila pen mo atulu onggen masala ngai ve mate atulu pen tuhun zomi nunzia chihina jerikap ongat sakhi ongphwa sakhi ave jerikap khabe khubena pene gwai sangam pa tole kwa sammasal hoi dia le kwa hidinga nai wa mi pite kwa sak zamasunwam koi hilama de kwa sak zamasunwam
Hilamade. Eli, Hilamade. Hilamade. Suilune. Suilune. Hilamade. Atau nade ko samdi. Okay. Ong sam jiao khat. Okay, kế mà ông xăm đi nghe. Con number Lee Ellie. Woo! I love you too. Hai Elia bayang pai phiêu lệ. Tú lại tắc lên nên à lung sim so bằng đà đến à nang ai suna. Hina la se wena song sat yang nai temo. Lung sim so bằng đà đến à tú lại tắc na da fila. Đang nhìn là feeling nang nghe thấy đi à. Winner song pen hak sama mai na câu dong ka hi thei sang wa ka sinwai chang ina hoi takin ka perform thei ding bek kalung simaom. Okay. Suak ta tắc sao zia zia là khuất bên bên đây quay.
คันไปคุยนาเป็นไรเจ๊กวยคันไปคุยนาเป็นไรเนี่ยวู้วู้วู้เอลี่บางทีนักสักดานเซบีฮะเซนปีเลย โอเคนักสลัวเจนักเสียมจิตตะกาเสียมเจตัวนั้นตัวไม่เป็นนะเฮปินาตัว just thank to me more น้ำมูนาตัวกูตัวโน้ตน้องเกณฑ์ดิ่งนะจัดตานอะไรมีตัวสามีอย่างเงี้ย Hello Ellie Hi nang nakam nang mamay nagen ma bangena hi la haksa ahi na chi hi kole kazak chi lwa ki panina haksat didan kona theipi mau ahia ahi ma bangena nang I own style mo ina tua to nong deliver nong sakhyat pen thupi ma ama hi ina haksat pen ko kon theipi te ko ahi manina I khel na bangna omle zongตัวเตลุงฮิโมเกนี you made it โมอะตบตานนตุงินะ yes you made it you did it เสียมลัวจิมุลบังเทาเลียงไงลุงดำเลย Ellie again ding bang nervous loing no bel powerful ya de you are powerhouse is ya yeah Amen praising hila pen hu tampi ki same mo the breast support pen natural you know how to take the right time to breathe ko bang hun chianga lak heading na atop dong ma ke het lo nong hi swak pen to being sa professional lamal khel poilo you made it through Okay, one more point. ตัว chorus อะตอมนะทัลลัมจีนงสักจังอะเดตักทัลลัมนงจีเลยดีบังปุ่งจีว่าเดมอน่าสลอยลุงดาว a pi chorus pana chorus dong ke bang sak the ngap vet keng hila ba ka hu dik din hun bang the keng ayang nang smooth sak ma mo na sak dan siam lua te ngap vet keng ken bel ลุงน้ำไม่ just stay ตรงกันสักคำนกเข้าไปคุยนะเป็นเนี่ยลุงน้ำไม่เลยอากิสบินาไอดอลนัมเบอร์กุกลุงน้องคุยเป็นนักตบวกซะจันนี่แหละHi Luno đâm nhá Đâm Ok hi là bang pai phiu happy na to Ok asen sen na wena nga le chin bang hin na ke ga suna le winner nga lang mo kasum to mo na chi nang ut bang vekin kasum to hi level khat tu khat ta ben la khum ding ma te ta hi tu khat ben au kong kep sak ding tuขนมลายเป็นกอกำละมาอมว่ากับปีเทมคักดินตัวคิดจังเกณฑ์กระสังกันนะดิงาจังเนี่ยว้าวคุณเป็นนักเป็นสาวจังนี่เลยก็เลยสวกตัวที่นักสาวจังแล้วคุณเป็นนักเป็นได้กวย
ขัดคายบางอีทั้งโฮและเลียนโดบางอินโมทรงเอนะหอยนะปีนำเลียนเตฮีนะปีตุยบางกงโดนบางตัวจีบางอินหงดาวดาวเย่โซกำมีดีโซมีง่ายโซเล่โซบ่าวอย่าหวังสุดหนึ่งนาทีตุยส่งกำเปล่าบางเล่มกีสิเตลีนานาสะเทโลปีมามาไกายเดียนซาเซเกมา Hãy lắng đau dễ dàng ghé cái giờ ghé xa sẽ ghé mơ dẫu mi ai đi khi tuy loạn tệ thì nàng mà cài thế lâu khi mà cài thế dần xa sẽ ghé mơ khá làm chưa xa ấy tu hồn tu khát bêu á hồi làm mù thế lâu đê chỉ mà chẳng á khăn tôi lâu duyên đê khát xa hoài làm nơi khi thọ khá mơ khăn thăm dâu mi biểu vang đi nàng na sẽ thế kể lệ mà cái tê văn pin lắng đó sẽ nôn kết mơ thu nghe sang sơi zoom lên vai na hu dâu cây dâu ghé xa sẽ ghé mơ dâu ta mà đi cái tê lặng tê nàng mà cái thế lâu pin mà cái thế yên xa sẽ ghé mơ tham chưa xa ấy tung hồn tu nàng mà cái thế lâu pin mà cái thế yên xa sẽ ghé mơ tham chưa xa ấy tung hồn tu Lung đam mê cái lai sai na sa lua yung chỉ định mà om cái ấy luôn nấu năng in là sắc pen mà thế cái bác kilo na mi pi khem pe lung tang pe alung sim tong na vek pi na khoi khá tiếng na ông làm bên nghe alman hết là mi pi thế ai về tôi nằm ở năng in là sắc pen comment ông tiếc sắc tiếng na just tiếng thum khiang pan na comment anh em hình ấy na thumun ฮิลาเป็ดเดือนหน้าแกดันมาแกบังแก breathe in breathe out หุ่นดิ่งบังเทเวนเลยมั่วอย่างนั้นนักสักจังใบตัวมาจังฮี ending อ่ะบังคอรัสมันคิดจังอ่ะ ending อ่ะตั้งขันนักสักดิ่งเป็นเทมเบสุงนั่งนะหูดีดมันเน้นสักเอกมันเน้นน่าเป็นปีมามั่วตัวไอ้เจ้าเสียมสลาย Lung đam mê Lu nấu nộp sặc tuộc loạt đấy Nuông lúa mày câu giống như tiếng pan cái hình thể giáo ngọt bị dẻo dẻo mà ina nan hi apan na nong sak lian chiang a na open hon chi taka ki hong em en chi dan chi saran gen saran ma nop tuak lo hak sa tuak vel lo denai chi dan na lamal hak san na pol khat ahang tua ten nangong zo dek lo suak ta sem a chorus de bang de taka hi chia mi piong nong ho pi zia thang a lo amen yeah to tang chi ne le Okay. Ay, luno hoy lo zele nuam luamo. Ina kena mi pi te hina angai hem pewi ken jong na hop son thei da kana lungul khat om de nei ve ka na sak sunga mo. To pen hi la hi za haksa na sak thei na ding ina nang I vocal pen bang jin exercise na yam chi ken thei nuam zo ying ei mo. To nong dong thei diam.
vocal exercise was normal vocal exercise มันจีจีบ okay yes yes ตัวคิดจังอะไรแต่playing ฮีเนี่ยลาซา playing ฮีก็ลาซาแต่คิดแต่อะไรมาเราต้อง feel เนี่ย yes okay ไอตัวเตมีปีเตน้องหอบสอนลุงดำเมอีน่ะตัวเฮียกินของเกนดอกโมเสียมหลวดเต ดำเม ลุงดำมาไม่ลุนโนตุยน่าอากิโซมินาโม last but not least idol number สกี Esther นลบแกยา Esther ลบแล้ว ตอนแรกมั่งทุกขนมตรงนี้ไงนั่งฮิตแต่งบ้างยินะไอดอลเลยมั่งองค์กิเดมน้อมนะเฮียมจิองค์ตรงนี้ไง ฮีโซมีไอดอลเป็นกันเนวาปันกักิเดมนบมอเอ็นบางหุ่นจังเปียงดิงจีเบลเทโลอายังลาเมลโลปิเลปัสยานินหุนงเกียวสกินาตุกุมตุนิเลสอมเลเกียราซงลุงกุลเปียนอายังกิมวงโลมอเอ็นปัสยานินหุนงเกียวสกินาตุกุมตุนิเลสอมนิเลนี่เขียนสันนาเนเทมอตัวหางาฮิตงาเกซงกิฮัลเทหิง ไอ้เวลุงดำมาไม่แลละสักของน้อมโอ
Hello Esther Hi. Dina na sak dia lob lo chilang ayang bangda ni na confident do nang sakya na yam gen dio. Mi piten thang piai. Mi pite in bang alabel hak salwa mo kasin wa kazaga pan bel hilabel bai ke china ayang bel kau mo na sang mi pite thapyak na hangina confidence tampiang piam ma mai che. Okay, sang amdu khabe khuna pe sia jane gwai. Okay, happy na to just tagina comment on pia na zata na libi to sam pani le. โอเค number ขันนาอามาสเปนเบนเตตุงาลุงดำเกาเนี่ยกวาย Ku pe na pe sia jane gwai. again มาบังนะอามาลิมตะกาอันวมเทเป็นดีงาองบอลสักกุมเตตัวเต็งหางอาจงอามาจงอาสวะอ่างไอสุนนาจะสร้างอาลเม็ดนาสร้างอาสางจงสัตย์ตัวขัดเป็นกันทางอามาใหม่ไงอันนี้นานั่งนักฮาเลอร์เกมเบเบลาบังอะบังอะกิไลซงนั่งใน uniqueness ขัดอมเบเบฮิลาเป็นนั่งอาดิงคุมเงาวังสวกเฮียอาจจะอาดิงซงอ๋อจีน่าลุงนวมสักมาตัวขัดทางนี้นะนัสเซลวะ Esther, hila igen tek khiti mo gen non ke di mo le. Ena to idol sunga ikidem sungina la tampi sakya nei ve wa mo tu ni bang to na la saku atop nai ve mo le. Ena ongki tel sakhile mo na la sakya teng teng la kwa na dei pen telin chileng tua la pen na tel khol diam. Tel ke khaneng. Mo le. Yes, ma ing mo. Ina ahang pen hi pen asyat na lo hi mo. Style le ei de dan tuam tiang mai tiang ina mre. Ina tua pen ki thei na pi na na te lo ding pi hi na ngon ina siam takina on sa thei na hi manina lungdam mama hi hang siam lo. Lungdam me. เทมคัดเบลฮักษานัสักนะเทมคัดกีฬาสายมอจงละจงฮักษาสักปีสายนะตัวจงเตลเซียมิงเกียรติงดังเทนอนเก่ง Okay, just comment on pia sak just happy na ku be na pe sia jane le gwai. Tua tom na hi manina den chiang ina wina la kheding hi manina chia lo na vek puina na kho so kun chi tua ki sak ni va khem pe le hun khem pe chamen de to ap ki ni lung na me le. Cái này sai tua lá biết hắc sai vào cái ấy giống inak khăm cái kề hang ấy announcement Paul khát omina nule paten mất đấy tan hậu tế dalika khong ama bek khá lâu riêng chỉ khát ý tàu này tên sa sakai mình na ấy chết kẹp đỉnh mất đấy chỉ ní tàu khát nghe nói mong ina tôi na bằng hileng hồi tiếng ai lom kiến tua dâu tăng tế muốn nóm kịch về mà dâu lia dâu tăng second rowคุณเป็นนักตะมองนี่เลย Oh, okay. Next. Video ready now? Video. Ready. Burmese version sin lai gu penong hong pak. Ma kya anu nga Tôi hi lẽ ready nãy lo hi manina. Thu hỏi khả đốm lại về mà. Ina, tu lại ta cả zomi movie. Amin thang mà khả đốm ina mà. In zani bao zo pa wa kilak le kilometer goi. Ina tu na ei pau a pau lo ma te zo pau lo kol pau khong a zong hi tanga la sa ding nei ma te in minam dang pau a khat ve hong ni mo Burmese version happy na to ong hon sak leo chin mediaตัวคิดเช่งนะอิโซเลียโซตังเตมาอากิปวงมันนายเราด่านหินมั้งหอยลัวอามาหอยนุ่มรวยเช่งอามากี่แซมไหลนะตัวคัดทีนี้นะโซเงินลาม ZB เสียมอบโชว์สาเตอเรดิสันน้ำสักว่ามาตัวจอนยาคิดจัง
วิดีโอคลิปเย็ดคิดจังเสร็จบีสิมบโชซาเตอามาลามดิ้งยี่ฮิรานาปอยอภิยันชัยนังอินะจะได้ USA board members แต่อาหารจำมาอินปีแต่ปลายแต่ตังมีแต่นเวกปิวนะลุงดำองค์กนัวมุงเอ chief guest องไปแต่ฮิจงมาเดินเชียงมีปีเตียดิ้งอินะเดินอีจัสชุมเต็งอินจงอามาหลังสดิ่งตัวหินะเดินเชียงอามาเป็นมัดเป็นหิงตัวหินะอามานักกิกุนมาหินะกวนสักเขียเลียมจีเป็นเอ็นดิ้งยังตัวเล่เสียสังบอยตัวลูกกอลกันปนามินชังมาขดมไลฮิโลยาลัสเดียงกูเนี่ยลายมินทังอุสุยเต้นนุงอักลายมั้งนี่นะ yes come on มินทังมาชิมพอส่งองไปดิ้งเดินเชียงมาอีวิดีโอคลิปเซนพิธีนายเกลี่ZBCM of Chosate ready here video clip เซนพีมอตะเกียตายแค่ตอนนี้เลยก็ตายพอถึงมาโอเคทุกกีฬาเร็วเลยเว้ยเกี่ยงส่งทูในหลังเขากงเงินป่งเดียโอเคหุ่นแก้มในหิจังหุ่นสะดงเสียมวโอเคZBCM of Chosate could bang in work sessionเลยcome onกีฬาโดนเกย์
ก็เลยคุยขุดเบงไรได้องไรได้ขัดเวงไงเป็น ZBA เซมอัพทูสาตุปันทุปังเปียกสักตาเห็นลมตุนบางทีนั่งสมองเกณฑ์สำเร็จกี่ไปกี่ลัว dâu tang cái gì lệ khiển loài dâu lìa té chỉ máy này nó muốn nôm na năng. Ok, dâu lìa dâu tang second rockคุณเป็นอะไรต้องมองนี่แหละ Are you ready? We made you wait because they want to look pretty for you. Ingang la ta hiya le goi. Tuna top 5 itel mo izolia izou tang teng. Lam a koi chila nang pai ding wa le abi te nong sam dia. Ong sam ning mo amao pen a toy a akingai ma dana ong pai to ding wi hi. All right. Back up. Good. All right. The first pairs are number 2 and number 12. Dâu tang kong number ni, dâu lia kong number li. Vang con lai a lia bao lâu xin lên nung sung ang coi điên xin thu dây là sút không điên ngày vang chỉ bằng công tê ngày vang na bằng cả sang dung mơ ta tuôn ta doa mơ bất chi ta tuôn ta doa bé le phung to phung chân yên hồng lao Kong number dâu tang ni, kong number song na ni. Kim mo. Năm đăng lia bao rất tâm lại nâng ngon ngà bằng khăn len dễ lê cha lê tông lê đàn kỳ thế xa dâu lia nung mà chi The next pair gone number 4 and number 13.
zomina zau tang kong number sagi zolia kong number giat Nabat kian le, nabat ngo. Ngày vang chỉ bằng cùng tê. Ngày vang na bằng cơ sang dung mơ, cơ tôn cơ doa mơ bất chi. zau tang kong number giat zolia kong number nga Năm đang lia bao rất tâm lại nâng ngon ngà bằng khăn len dễ chia lên đông lên đàn kinh thế xa dấu lia nu mà chỉ nghe năm đang tăng bao rất tâm ba lê và ngày xin chú tâm hăng Dâu tang kong nabat kwa le, zolia kong nabat li. hoi thei sa ya le tuna amao tung panin na mo chudot na tom khan mo nei rom hangina ama sai na zo tang number ni Daniel Muang payo le All right, Daniel Muang. What is the greatest lesson you learned about in your life? Tu chang chang nanun tak na sunga na thwa khak tu
ลักปันบางทูอินปิลนาเล่ทุเทนาองงาสักเป็นเฮียม กันนูเลกปาอีทุหิลนาเตตูจังดงมาอินโซมิฮิขนาโตกษมนาฮีนาเข้มเปวะอามาทูดกโลวินกัลสวนงี้โลวะตัวมามันกันนุนตักนาองพัวพัดดินตูนี่จงฮิจงมีเตกมุนาฮิซาอินกจงมีปีเตกิปุ่มขัดดินอีกัลสวนขบปากมุจังจงมีกันฮิขนาเลกันนูเลกปาองทูหิลนาเตกับพอกนาเตหอยนาเตมุสเซมเซมิงนุ่งดำหินเอาตุงอาเดนมวงเย่ อันนี้นะโซเลียกองนับบัตรสอมเลยนี่คิมมุง Kim, what is the biggest lesson you learned recently? Tu nai tu sung teng na twa tu na pu khak tu tom te sung pan ki lam thak na ki pwa phat na nga tu khat nong gen thei diam. แห่ลงดำรถตัว question น้องเปียกตัวไล่ตักCOVID ตั้งตัวอินเนตตั้งตัวเป็น what I learned the most มองป้าจะอย่างนึงว่า what I learned the most was gratitude and learning to be happy with everything around you and not taking things for granted because there were so many deaths during COVID and not just that but so many people have comorbidities and they have chronic illnesses because of it. And so I learned just to be grateful for every single day that I have. Thank you, Lung Dam Lua. Give it up for Kim. Lung Dam Mai Le. Azomina. Kong number Li. Tang Pao Mun Khwal. Kualo, what is your biggest fear and how do you try to overcome it? นลาวมามาทูอินบางเฮียมตัวแรกก้อยดานฮิเลตัวนลาวมามาทูบางจิดานินการตันเนียม กะลาวมาทุยนะกะนูเลกะปาตงปะนินะกะงะโลดิงทุปามาลาวแปนินตัวกะการตันริงินะนิสิมทุงเงนาเลเกเลเกก็ให้สองนริงินะหันเจมินะปะเชนโตกิปังคอมินะหันเจมิงตัวด้านาฟูตันหิงลุงดามอาสมินากองนัมเบอร์สอมเนทุมเนียงเซียนดิมดิมอ what in life is the most important thing you value นุนตังนัสุงะมันพานัสักเละทุปีนัสักเป็นบางยามตัวนงดนลุงดำมาไหมม่อกันุนตักสุงากันุนตักกระทุปิดสักมาหิเลอามาซาอินปัสยันมาหินแต่ม่อปัสยันมาทุปิสักมาแรงเป็นนาแค่ปอนุงังเปียงม่อจีอังเกนนอมิไงลุงดำตัวทุปิสเปนนี้ลุงดำเอ้อาสมินากองนัมเบอร์สกีทางเฮาขวลQuote, what qualities do you look for in an ideal partner? หมายละมาในกวนปีดิงนูไอเกเลปาเป็นก้อยด่านเดนะเฮียมไก่กวนปีดิ้งอินไอ้แหละกะลอมนูดิ้งอินpasien ma tubiasa to hitte nule pato sangam te to ki ho thei ding to hitte ong understanding ma de hi na kem pe wa ong motivate zo ding to ding ki sam sai lung damอาสมินากองนัมเบอร์เย็นเลียจิงส้มมา Som, what might be your greatest contribution to the Zomi community? หมายละมา Zomi แต่คิปอคมนาอาดิงินนปันปีนบและนหูนบเป็นบางเฮียม ส
zombie te khan to thei na ding na ke pil na siam na mo ke hi thei bang tu lai ta ko ut bang hil le za tui la me hi zong mo ei le ei pum pi koi dan ki kem ding a hi dan hi zong te na tua ran te mo koi dan ki kem thei ding chi information te pen ta te zombie sunga mo han thoni na exercise te khong hi thei lang mo to ran te a hoi na a thu pi na te zombie sunga han thonoming lungdam Azomina gong number get Mung Bao Xian Mung. If you could change one thing about yourself, what would it be? Nang le nang nakikel te ding kadom le bang hiam. Kele ke kakikel ding bang bom sakeng bang em chele zomi kahi ang tang na ke pasien ni hidan ang bol lung kiming lung dang Azomina gong number nga lia jin hao jing. All right. What is the most important thing parents should teach their children? Nu le pa te na ta te u a hil ding tu pi na sak pen khat nong gen te diam. One thing I would say is for parents to teach their culture, their ethnicity, and where they came from. Lungdam, thank you. Azomina gong number kwa tang dal som tung. Is social media bringing people together or causing problem? Social media in. Yeah, mi te ki gwal nom na ahoy zo in piang sang mo ai ke le se sak zo hiam. Social media in ahoy na jong piang sang mo tampi tak ayang ahoy lo na jong tua ikol kam boy na te hong jong tampi tak mo ahoy na lamam ahoy lo na la ani in ung lam to mo tua tampi tak taden ai jong man lang taden khong jong man lang mama mo gam jing lam khong ai le mo to like phone ki call tang kul ma tun pen phone call kun phone email tang kul lo FaceTime ของ FaceTime chi jaw mo alam na pi pana sidan toy ba kai le lung dam ei Lung dam ma mai le tom na gong number li lia jing xian xiam. Can you tell us one quality you would change in our Zomi culture and why? Ingay na ipwa pat na ding kat bang hiam. Tua nong dot lung dam ma mai mo. Ingay na ipwa pat ding kay ka ut hi level. Hia izomi makai te mo makai pi te mi pi te zong za takin amao tu te mang masaleng zong mi pi te zong khang to in oming. Lung dam Lung dam ei bete na se ma mat pete zong boy ma man sina ya imet pete ya gom ka ri na tun top 3 ala ta ding a him ani na tua sungina mo hun khat mo tua amat gom te nong gom meng un la tua ki ka ri na tu ne izolia te ho isaria le izolia izo tang te hi teng kem pe a hoi na ding a ong bol sak pa chi mo pa toy na lai khat le pa khat pen wa mangina happy na to pa chi ông ba con pia sắc đi na zata US isum kem pi nu mo pi hom ông ka to hen la to chen na certificate ông pia sắc đi na niang ông pai le ba chi
Zotang Baji Give it up for Baji one more time. All right คุณขนมแล้วนี่ไงมั่ง again freestyle โซตานับกว่ากวาดหอยสเปนวะนับลีนับนี่ 7 8 Okay. Man gom te man lo de wahi manina zolia zo tang te na gim ta te uzong tom khat na din sakun la tua sungana scholarship te mo tua le song piang na hun khat pe bang ni man gom te hun i piang na ko mina mo hun nei hun len ding te zata na len pi tong samung Damo Zomi Damo Zomi เก๋กมินตวงปีส่วนเลนตวงหิงตูนิตักอามาสเปน ZIUSA Scholarship Award กิปดิ่งฮี The first ever ZIUSA Scholarship Award กิปดิ่งฮี His scholarship prize span งาดิ่งเตกงเกนมาถูตอมจะกงเกนนอมาซาอิง ZIUSA Scholarship Award เป็นที่แหละ College และ University เปียวนาสังโซอากาศนวมเต ascending โซมีสังนาปังเตอดิ่งปันปีเทนดิ่งไอกินไอฮี His scholarship ยิมนาเป็นที่แหละที่สุมละไปอีปันปีนาโตโซมีสังนาปังเตเปียวนาและเสียมนาอสังอสินนาวัวสุมละไปฮักษานาพัดตวมนาดิ่งินอามาตุดจอกนาดิ่งินไอกินยิมนาไอกินไอฮีฮี His scholarship award เป็นที่แหละกุมขัดินตู้ US dollar ตู้นี่เก็บไปดิ่งอาตำเป็นมีทุ่มกุมขัดินเก็บไปดิ่งฮีซุ่มยักษ์เขียนนาเป็นที่แหละฮีZIUSA ข้อมปีคุณสุงเงินเก็บไปดิ่งฮี His scholarship ไอไปดิ่งเสียเปาไข่อามายาคุณเป็นนาโตดอนนี่ His scholarship เป็นที่แหละกำตอมปันโซมีสร้างนาปังเต็งแคมเปียวอีเนตเทีย eligibility ที่แหละนี่แบบผมฮี eligibility นับขัดที่แหละ high school ว่ากอกำปันฮีส่งอิน US กำปันฮีส่งอินกำตอมปันฮีส่งอิน high school อามันโกลดิ้งฮี eligibility number 2 ที่แหละหงไปดิ่งลายสินกุมาaccredited university และ accredited college cut back อากาศเลียนเทดิ่งไอ้ golden he eligibility อันนี้แทนกลุ่มซิม October 15 ปัน March 15 ดงอาเซียวเทฮีตูนอาเซียวน่าดิ่งตอมจะของแกนนอมเองอาเซียวดิ่งเตอินเบลหุ่นอัลลับอินอากิสัมไลแคมเปียว he ZIUSA Zuma มอZuma ปวักดิ้งกูดิ้งฮีตู
ตู้กุม selection process เป็นฮิเลมาร์ชค่ะสำนักงานนี้อินองค์กี้ขากติงที่ selection committee ปันอากีเอ็นฮี state ตัวมปันองค์กี้ apply ฮี Maryland Washington Ohio Georgia ตัวมของปันเก็บ apply ก็คำต้องอ่อนปันสององค์กี้ apply ฮีที่เกี่ selection committee อีโกซาองค์ดิ้งหิงนะ selection committee 10ที่ application แต่เอ็ดคิดจัง interview ดิ้งมิลิเตลูฮีinterview น่ะทุ่มเกียนฮี criteria ทุ่มเกียนฮีอัปปันมาสักฮิเล academic achievement อันนี้น่ะฮิเล community service อัทุ่มน่ะฮิเล career goals แต่เกียนฮีตัวบ้านน่ะมีหมากี่ interview น่ะกี่ไหนคิดจังกี่ชุดดแตกคิดจัง selection committee แต่กี่ขายคอมินสังนาปังนี่กี่เตลฮีตัวจังหวัดตุนอ่ะสังนาปังนี่องค์กี่แกนตัดดิ้งฮี Are you ready ตัวแรกตุนอามาสเปนเป็น ZIUSA Scholarship Award ซุ่มดอลลาร์ตูนี่สังกัดนั่นดิ้งอาจัดเทดิ้งตัวนี้องค์เปียกสักเสียเป่าไข่องค์เปียกสักดิ้งสังนาปังมาสเปนที่แหละเลียยังเซียนลุนนูเฮียอามายังเก่าอย่าลุนนูเป็นที่แหละอายุนกวนเป็นแมริแลนด์ปันหินาตุลาตักเป็นซิลเวเนียEastern University ไลซินไลตักฮีก็ selection committee ปันไหนมั้งอามาอี application จงapplicationอามาอี essay a personal statement จงa grade จงอากีมาปาม a community service จงตัวคิดจังอามาต่อมาแต่ zoom ปันทูในคัดวาลบังกิดงเกี่ยด็อกเตอร์เสียกินมุงีมาแต่ด็อกเตอร์TS ตัวบอลจึงต่อก็ interview เนี่ยแต่อินตัวเต็มปันก็ลบก็วังอามาต่อกี่ holding ลบแกบางยามจีเลยอามัน big vision เนี่ยมาแต่อินเต็มปัน big vision แบบในโลกไอ้ยังอันนี้ vision เนี่ยบางตูจังอามัน accomplish so ก็ตัวทุบวิสัยอินเต็มปันอามาส่งที่ตั้งกันโน้ตที่เลย strong maturity จีมาแต่ in maturity ส่งเนี่ยที่ส่งมีส่งและส่งมีป้อนนั่งน่าส่งมีตัวแต่ต้อง connect ที่อินเต็มปันที่อเมริกากามาองตุนอาสอนไหนโลหังที่อเมริกากามา impactful work ตั้งปีตะขี้อินเต็มปันที่ a recommendation letter a sentence ขัดองซิมหน่อมิง a recommendation letter บางกิจยามจีเลยอิมินน้ำสุงคังทักมิเปียวมิเสียมตั้งปีห้องคันดิ่งอิลุงกุเลียนตะกาตัวดิ่งอินลุนนูมาจงก็ม้วนเลยกันละเม็ดอักซีต่างคัดฮีจีฮีตัวจังอาตุนลุนนูคุณเป็นนาต้อมวักนี้แหละลงดันไปตุนอันนี้นาอันดังคัดอมฮีอามินเป็นที่แหละ Are you ready นวมเลียนวมเดซันซาซันบอกตุลาตักเมลิชาเอมอมไลตักจังตุไอตงอมเทโลเอมอินตจังซาซานีอินกวนปีแต่ไอฮิตยาเลเดนจังเฮียปูเกี่ยงไอแกเลฮีซาดายูเอสเอleadership แต่ยังไปเลเจียฮีอวอร์ดเกี่ยงงานเทดิฮีเจียงเกนนอมิงลงน้ำเปียวมาเอเสียปากใครฮี conclusion บางเกนนอมเฮียมจิเลฮีไว้หอม US ปากใคร US จะได้ USA มาใครแต่กำเลยมินน้ำคันโตน่ะดีงินไงสุดอาจารย์เกนทุบปีสับเปียวมาเองฮีเต็งปันจะตักนาองเปียเองเกี่ยบัง college กาอากาศดิ่งฮิแรงฮี scholarship บางเงินป่าดิ่งหิงตุนทรงมีแต่ยังกงเงียดนบะทุกขัดฮียอมเจาหน้ามาแต่ทรงมีอินกวนปลายเต้น
กุมซุมองดงอุจังอินทรงมีมิมาขัดอีนากาเลหันจำตะกินซุมอีปยากูดิงาเกนหมูอิงตัวนี้องหันทอมน้อมิงปะหังยามจิเลอิซุมเตะฮิเลอิซุมเตะเป็นฮิเลซุมตัมปิตักไปเลยหังฮิฟันโกปิตักกินไอดิงฟันโกปิตักในเลยหังฮิอิสังนาปังเตะมาเตะซุมตัมปิตัก scholarship ตูกุมฮิเลตูนี่เบกิปยาแม่กุมจังตูสอมไปให้ตามกุมสอมจังตูสอมนี่ไปให้ตามอีกไงสุดเลยหังมาแต่กี่ครั้งโตมาดิงฮีไม่เปียวไม่เสียมองตั้มเลยไอ้ทรงมีแต่ทรงครั้งโตอินหมายลำทรงองลิมจะมาดิงไอ้จังต้องหันถอนน้อมเองทรงไม่อินกวนดำสอแทนน่าสลวยไม่ได้ตัวนั้น top 3 เดี๋ยวอีกคนส่งอังตุงตายนะอีดีบังโกวันตายอินะอามาใส่นะโมอินะอีหุ่นส่งอมโลอินะตอมขัดทุจักสังนากงในนับขัดไอดอลวินนาเตเป็นจิงจังกิเปปันดิ่งโมอาสู้เตไอดอลเตจิงจังสู้กิเปดิ่งตัวคิดจังตัวนี้ตากอนซาตาองกิสัมโดเตจิงจังนี่ตากอนซาตาเดตกังกิสัมดิ่งฮีจีองจะสักคนลิงไงโมตัวน่ะอามาใส่นะเจ้าตังสัมจิมาสดิ่งโมเจ้าเลียเจ้าตังโมtop 3 dong alut demo tua kong sabding te pen ama sai na kong number giat tang pau sian mung zo tang teng zo phun ni ma de ani na kong number sagi tang chang hao khwal oi le khat bek bek om lai oi le koi tak tung lu con number li tang bao mon khwa la se loi ma de don zolia de nang nong gen dia alright again te ma ning ei tu na zolia ting ben top 3 gong number giat Chính xác mong anh đi nào con number xôm lệ mi all right the final one the last top 3 for Zolia is Gong number Lee. Nasa luar mete lung dam mama ina happy na to top 3 ang kita teng na pai khia ulla ina top 5 a chian lai te mo pak piang na huni sang nei le i Happy na to top 5 te pak pe ding ang ki se te muan kim pi te nong pai meng na dingu Nahan jam lau to mo top 5 dong nong tunu ben nak pi takin lung dam hang chi tuang gen nuam ming ina tua top 5 sang nei hang mai kum chang in jong ki dem thei lai ding hi hang chi ong ge thei sang nuam ming ei lung dam ei lung damai le den jang ina hun kon san man jang ina mo win na te ki pe lai ding hi chi ina idol te pen aki jing chang ki pe ding tu ni la sang ki sam lo khem pe jing chang ki sam di hi chi ong thei saking ei lung damai khat ve lam sia sa lai ni ei top 5 ส
dầu lia dầu tang te khut beng in khát về ong in pa tôi lại này quay tu ni tak kesepi kalau nu tawan dang này na kei bek ong ding tai nge dầu lia te lak pan ong din pi duam nam na wa okay ingak la mama konsas pai te dingตัวคิดแจ้งนะเดินจังตัวโซเลียโซตังไฟในร้องอมไหลมั่วตัวหินะเดินกงจีสักตบดงอมนี่นักจิไลว่าขัดเว้เฮ้ยจานในขัดดงเฟซบุ๊กเองเว้เฮียงนักจิวโอเคเรามีคอนเสิร์ตอากิปันนาล้างสดิงซัมโปรดักชั่นเตเลเรามีบอยส์ IOC crew อามาเต็งคุณเป็นตัวมองเสียนี่
Zola be kolaya hey zola nuwa naki hey danin ke holing lo simle tunga vavang na le namo kasya ka baby kong kola hey zola nuwa naki hey danin ke holing lo simle tunga vavang na le namo kasya ka baby kong kola ZB This so liền là sắp nào đều bảo luôn này đấu sao tổng đồng khoai dưới băng hình khủng đêm này xin đáng lìa để tôi tệ giống băng đỉnh hiên lâu ấy cô à đi nghiền dâu lìa tệ mà hồi tên này nụ là bao phụ là chủ tâm dâu lìa tệ mà hồi chi nụ là phong tâm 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 là dâu lìa tệ mà hồi chi con đồng chi chịu nghe cô à đi nghiền nè dâu lìa tệ mà hồi tên này xin đáng dâm đáng cắt thung dâu in dâu lìa tệ mà trong về đây đi tên pi đi lòng các anh lấy dâu lìa đi xin đáng lìa tệ chỉ dập sang hồi về chi cái dâu lìa tệ dập sang của lòng phải đi ngom lâu hi Thầy bà ni dâu tăng tên ông thầy bà ni thiếu trong ai chỉ in dâu lìa tệ mà hồi tên đi ngày xuân ni dâu tăng tên ông ngày xuân ni không có trang in dâu lìa tệ mà lùm về đi hey dâu là nua naki hey danin sim lấy tung hoa vào na lên nam mô các cha khát về đẹp ông khó lại hey dâu là nua naki hey danin kêu ông đi lo sim lấy tung hoa vào na lên nam mô các cha khát về đẹp không khó hey hey tô nâng này bằng bằng lộc Two in sim low asa level you already know they will do the talk na hong mu cha I know they be shocked shocking công mu sang shocking shining stunning you are always glowing nang nong ba chang hirum sunga tang ba ke stan kamai khong an ki he chang you know what is up dâu lìa tem mà hong bay chang in dâu tang te lung da xin dar lìa ba te sa cái dâu lìa nu ma qua vượt chang in hong coi noa in vu kia chang in nào vang in hong cùng hoa in hey dâu là nu để kia hey đã đi kêu hong in lo xin lời tung vào na na các nhà khát baby hey yo hey dâu là nu để kia hey đã đi kêu hong in lo xin lời tung vào na na các nhà khát baby hong khói lo yeah IOC crew dâu lìa tem mà hong bay chang in dâu tang te lung da xin dar lìa ba te sa cái dâu lìa nu ma qua vượt chang in hong coi noa in vu kia chang in nào băng in hong cùng noa mình hey dâu là nu mà kia hey đã đi kêu lên lo xin lời tao vào na lên nam mô các nhà khát baby hey yo hey dâu là nu mà kia hey đã đi kêu lên lo xin lời tao vào na lên nam mô các nhà khát baby không có nó hey yo make some noise dâu lìa yeah IOC crew Zombie Boys Sound Production yes thank you Wow Zombie Boys te na sei goi azomina sung khumra tam box je je woo Sung samne goi preta den ong ni wa sung chine sung ichi ki bang mana okay kumre to khabe muak je la ni
hi na pang phuak ka hian chile hi zomi te a ding ma ka phuak hi in na le tha kong piak nom na mana ka phuak hi Xin khoan nhẹ là ta niềm in ôm nơi hiang lên trên non kiên cả kia lên linh đã lấy tung khoam nhau chăng dần khá tạm nắng ngập đi lưng cũng là tê nào gió
ำคัญนั่งเกยปากลังเปลูโอเคคุณเบนนะต้องขันไปป่าตัวลายนี้น้อมเต็กไม่ได้กวยตุ้ยนะล้างสลายดิ้งฮาวโนคุณเบนต้องบอกเสียนี่ฮาวโนดัมโมกวยคาเฟ่ไลฮัลโหลโซมีดัมโมโซเลียเต้ต้มล้วนหลักกษักดิ่งเสียกับไม้ซุ่มโอเคอันนี้ว่าฮีกงสักดิ่งเป็นเลยนายจีฮินะนะจักไงบอกเลยกงสักเป็นละฮิปอาคันนาฮิเลนะครับเวนะจักนาฮิเลenjoy the showหักษณะเดินห้องต้มจังน้องยินนาคิเคลเดียม my love มีแต่อินกีบังเคนห้าง we will never be apart my love ห้องอีดิ่งอินนาตุยบังกอมดิ่งหาลงจำนี้ไอ้ยาดิ่งไม่ลำนี้บังห้องต่างฮี everybody hey late night let's ride ไอ้ห้องนี้เราเต้Bye, late night, let's ride. Haksana can't feel bye, late night, let's ride. Hey, hang day low day, bye, late night, let's ride. Haksana can't feel bye. Me then bang hong gen hang, nang like forever, my love.นั่งส่งกว่ามาดังได้เลิกแค่ส่งนั่งเป็นมาห้องเด็กมาละห้องนี้ดีอินนาที่บังกอมดีหาลุงจำนี้หาลุงจำอยากได้ไม่ลำนี้บังห้องตาฮี Late night let's ride ไอ้ห้องนี้เราดี bye Late night let's ride หักเส้นหน้าแค่เบลLate night, let's ride. Hang day low there, bye. Late night, let's ride. Hudson I can't feel bye. Give it up for JL. ตุยบังกอมทิ้งกองมูเทียมกันไงสุนขินได้สาหุ่นแต่ไงสุนเลสินบองยินนายันจะแค่โลดิกำคุมตัวกองเก็บสร้างอินเซปชันหน้าตัวห้องลักนิ่งห้องไปอินก็คือห้องเลนินห้องม่วงอินไม่ละมุนแต่อาดิง baby don't worry ก็คือห้องเลนินกันห้องฮาสวาโลดิบางห้องเพียงทรงยิน baby don't worry I got you as long as you got me Late night, let's ride. Hey, hang day low there, bye. Late night, let's ride. Hudson I can't feel bye. Late night, let's ride. Hey, hang day low there, bye. Late night, let's ride. Hudson I can't feel bye. Shout out to producer Huan Lian. Ajar lai te kai sak ding dan mo. Okay, guai hilaya pak gilei thai na mo. Nade you artist tem. Nade you artist tem pai chang na ya som to. Ma su te kyang na api wo chini. Tui na iwa I zong mi ai zong mi te khut be na to. Zo ka maring sa khom ni mo. Go! Dòng tơ mà đi mà bằng con đi ít sắp chạy bằng xin lỗi cứ kỳ lên in mai nói để dòng mi đi mừng chăm
lối nông đinh mô hương linh mô kim lo to dấu chỉ dấu ta tay ông dùn đi kim mưa ly lối nông đinh mô hương linh mô dù cầm ma đi nào bằng con đi sẽ chạy bằng xin lỗi khút kỳ lên mà nói dầu mi đi hàn mừng chăm đi sẽ chạy bằng xin lỗi khút kỳ lên sẽ có mình Yeah, biết anh dầu cầm tăng bằng in the dumb yeah đã sắc mê hồi lại em dòng nghe chim cháy kén ni kan ni chang chan lu bang hu sun ding do mang to king ding na ki mu king ding ken nga lai asa ta hoi che ma ai te woi makai te himun pat ke jalam ku takin yan ke takin hong len chi dam mun lang khan saun ano teng ma ong kim wang ni ni pui pa mo sis bangin na mi pi te hong jamun azo mi te ong piun la ang sum ni bek che ke un wai ham lo len kim na ki nga in kwa lo kam kwa so mi sunga pum kan hiang bele puang ki de dan ke ni dan na po pinto ki ken no ke ni khat me ma manga sunut khang khat te ma lang si chu I gam le min na ma ring I pil na le I chang na lu chi non ku ki le rin ma pang thong so gam so mi khat to the nang tha la ngal to lu ki to ki se khom ni ma pang khom ni I se che bang sin lui ku ki le rin ma nói so mi a di lung cham ni I se che bang sin lui khút kỳ lên sẽ có many yeah zo mi ke ang tangin ke ka pian na zo ga mi zo mi bang ka pya zo mi ki bang ka khang zo mi bang en kanung ta zar ka luk ma lai khung tu pan khu din in tu nu zo ga ma ding thu nge zalik su ni bang tam ki ding a si bang klang ki ding po ba teng cha ki ding zo la ta te kon na zo mi va ta thu na tu nu zo ga ta na tu nu zo ga ma na ni khan ni chang tang tung ding ngai su ni khang thak te hi bang ni khang thak te ma la ma ding ge sam ni hau na le mi chen na sum le ba le ne le lam mun le kham te chin mas ta king sam na te zo mas ta ni au deng put put ni olai sum pa zo gam khan to na I ke na I gam mong kham to lo ding bai ke la se ja in ku ka to ke thak kai zo mi yang kan le ke ma pang khom ni hey sẽ chạy bằng xin lỗi khút kỳ lên everybody let's go dầu mi a đi hà lung cham đi I sẽ chạy bằng xin lỗi khút kỳ lên sẽ có many yeah Akizomin hong lening sa sok benung Let's go, sa komen mo. Ay, hello, Katpen. Hello, Katpen. Katpen. The other one Asana, Jie, ito. Was that? Okay, let's go. Nang lia po ng karin ng sokong kay Ông coi ngày hôm coi kịp ông coi ngày nào Nang lia po ng karin ng sokong kay Tiếng không khó lời
tăng lưng rồi liếc thế hông nghe mô để đi băng chim na đằng na hi Paul và băng đi đi ghé lúc còn bao chém xuân không đi lúc này đi băng chim na đằng na hi yeah yeah hey ngủ lên là khá xóa kênh lùng mòn nào năng này hi nang băng càng ngay ôm lâu cả lùng bút bên năng bếch này hi ăn băng cái in năng bếch dấu tôi ya nu năng na hi nu ta na năng tuần lâu full service sông lô bằng lệ nước chắc sao luôn phai là cuồng khó chẳng hông đồ nên là nó sẽ chẳng hông bé nên là nó hẹ chẳng hông ghe nên là những cả lá no secret every day's a blessing day năng tỏ có ôm na lệ girl you my ride or die hey không ai dùng lên no give tất cả cứ thông lên no everybody năng lúc cảm mà đang có lên lúc gió cùng kê ông coi ngày hôm coi kịp ta không coi ông ấy đâu năng lúc lia bao đang có coi lúc gió cùng kê lấy tung là cái bể lấy tung là ta ngày bể su lê ra chỉ ông lâu cái ya cái ông nom đến đây you are my happiness cắt chân em chẳng tha nông bia you are my everything wifi băng hong lồng gục go go muốn kẹp bẹp bay nắng tỏ cút kín lên không bay đừng nào mai tay nã thực đi Asia apa I don't mind set my heart been king I know you my one and only gay muốn em không xứng với my club slow nó ít là tao cái ca lu kim nun ta na man nói ni sa na môi tay na in cho thật không qua let's go na không cùng in không mong xa sáng về lên chiếm thế kinh nghe lang lại tình nắng tô tu không nói ông lên ôm ngày hôm lên đâu kịp tập cô cứ không lên ta không coi ông ấy đâu nàng lâu lia bao lần cả coi nó gió ok hey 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 nó có hey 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 nó hey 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 let's go hey hey đúng đâu hey thank you cái này giang nộp tích tích cái quay giang nộp Bisaya call tế bao lệ anh biển nào trả lời ya được không ok tụi ta kina concert band ông tum sắc đi ngay hi lead piang ta khai pu khai bass khai som KB hào nô drum nang kim map tên khúc bên nào tâm work xe đi tụi mình cái sắm lâu thế riêng chăng cái sắm tiếng hi mò thế mình là riêng chăng ipoi om lại mình nè ipai lại tiếng cái hàng thôn nó mang ấy tôi chăng nè Benjamin Lian biết cái sắp xôm lệ tụi mình cái đại gen nè tắm bao lúc khai lao in riêng chăng sang máy in chỉ nè amaคนพิวไม่เนี่ยที่นี่นะคุณเชยมาจูเมียมาในงานโชว์ที่ดันชินสุโรชิมบงและก็ที่จะจูใจเอาชิมบงคุณแม่ต้องมองเสียเสียนี่ It's okay no problem ทุกท่านไม่ใช่ว่าตามีตาจุยอะไรไหมจะเจอရတယ်ဘယ်လိုပဲဖြစ်ဖြစ်အတူတူဆိုကြမယ်အတွက်အရင်ပဲပျော်ပါတယ်ဝမ်းသာပါတယ်အားလုံးတွေ့ရတဲ့အတွက်လည်းရမ်းဝမ်းသာပါတယ်ရှင်อีล้อมนู้ท่าเป็นเสียเสียนี่มากกว่าไอ้ปากของต้องตั้งปากแต่นับเป็นเสียเสียบูตูสุดเลยมองชิมงเลยมามาคุณลุงปีบ้า because I'm so excited woo
နေပြီမကြည့်ပါနာတယ်မှာပဲပေါ့မင်းပြီးခဲ့တဲ့အိမ်မက်တွေအခုထိမဲ့နေပြီအမြင်ပြန်လာပါချစ်သူရဲ့ကိုဆက်ဆောင်မဲ့ချစ်လေးတူတူတွေရတဲ့တော့လက်တွေချစ်သူလေးရဲ့ဝေးကြရပြီတဲ့ဒီကွယ်အစလွန်နေရတဲ့တီလာ baby Don't let go me listen ဆိုရှင်ဒီမှာအိမ်မက်တွေနဲ့စနေချစ်သူလေးရဲ့တော့ဘဝကနားလေးပါထားခဲ့ပါတိတ်ကိုကြောက်တဲ့ချစ်ဆုံး baby Thank you, Tell love, my love, love you, let me live, baby. I take to tap me on. Maybe get an aim at dream. I could demand maybe. I'm not the love I took to you. Process the sound, make chill. Do the great heart and know let me just do the waking up with it. Luan di are di la baby You're like a middle lesson session Di ma aim at the next and it's a tuli and don't go walk with an eye but target but take with your little so baby Another one baby I take it there again baby So that you're me and my bella La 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 Chip kule you I love you. Do do great, how they go, let me chip to the away, they are with belly, the way I tell you, me out of love, baby. Just like a middle, this is a shame. Do my aim at the next and this is to the edge of a walk with an eye, but target, but they could tell that so, baby. Now the one, baby, I take it, yeah, Need to put it don't go out with a car if I target my big ones out there just so baby It's another one baby I take it down get loud No down Just a minute tomorrow Thank you sweet Thank you so much Just a minute tomorrowဒီကရှင်မသစင်းလေးတို့တိစုပြပေးကြပါရှင်ရှင်မတို့ဒီမှာဘာဆိုမှမသိတော့ဆွေရ request လုပ်ထားတယ်သစင်းလေးပေါ့နော်ဆိုပေးပါတဲ့သူ request လုပ်ထားတဲ့သစင်းလေးပေါ့ရှင်မဆိုကြပါရှင်အားလုံးပဲကိုပိုင်နဲ့ကိုနေရလို့မြင်ရပါတယ် Okay 好了လက်ခုပ်တန်အကျဉ်းကြားကြပါရှင် Jerry died Dejan, Abdallah, Mishia, Mansavi, Dialama, Janadu, Ingwima, Kowina, Juniva, Yama, Majane, those guys, you look go Chitila, Missima, she they lots to do ya.
ရာရာယုံကြည်မျှော်လင့်ရင်ချိန်ရှိတိုင်းလုံးသားမှာအတန်နေမှာဒီနေကြကိုယ်သာပိုင်ဘယ်ခါရှုံးနေမကြုံချင်မှာရင်မတဲ့ခါစုတောင်းမီကိုချစ်သွားမယ်နောက်ဆုံးထိမျက်စိမှာရှိသေးလို့ချစ်သူရဦးထားရတဲ့နေရအမြဲတမ်းကိုနေဖို့ရကျန်နာသူမျက်စိမှာရှိသေးလို့ချစ်သူရအမြဲတမ်းမနာခုဖို့ဆိုရင်တဲ့ပြောက်ွယ်မှာ Woo! Thank you. Hold you, Lord Jesus, one day, jala jindo nyawe maso, just so do need, just so come. Oh yeah, Janadu Missima, she the lots of Tuya, and then a man uncle, so ye de Pianquema. Goodbye, de Gonia, Madu, go ma. My baby now. Just a night to my shit. Low down. Okay. She wanted to come. Do you have breakfast to do? So let's see what she's in my. She wanted to have in her anger. ကိုစားနီကလည်းပါမလာဘူးကိုစားနီကလည်းမရှိတော့ရှင်မဝိုင်းပြီးတော့ဒီဆိုဖြော်ပြဖို့အတွက်ဒီအပရိသတ်ကြီးအလုံးတောင်းဆိုပါရရှင်โอเคကျေးဇူးတင်ပါတယ်
OK， 说唱没啦？OK。明年都鸟将个新内比，哦，对他们路都比，这次个面没有你被陪他，看买买吃家走。OK， 拿得高。明年都鸟将个新内比，哦，对他们路都比，这次个面没有你被陪他。看买买吃家走，看买买吃家走，看买买吃家走。Thank you so much for me. Have a nice day. ကျေးဇူးများတင်ပါတယ်ရှင်။ရှင်မကလို့ပါဝင်ပြီးတော့တီးဆိုဖြတ်ပေးခင်ရတဲ့အားလုံးကိုကျေးဇူးများတင်ပါတယ်။ Thank you. Yes. Now ပြန်တွေ့ကြမယ်နော် Thank you Hello. Is anyone like here? Tua lá sặc bị thầy tình bền, dĩa này nãy kia lệ, nãy sặc mèng mèng vô. Cùng tôm nó lâu đi nghe. Ok. Tua bền, cô cả mà mình thằng ina. Dâu mi tên là cả mình thằng san boy.คุณเป็นนักบอลเชียร์นี่. Wow, dâu mi đâm mơ. Làm mấy đâu chỉ tao sạc khóm đi mày về kìa nè.
Lameno J. Whoa. Okay. Usan boy na tangwa te keng lameno J mo. Hey. Okay. Xinjiang ina isang ina na sezo konsta som lai ding ai mina lop takin pai ni tuina zolia zo tang final round khut beng in box je ne le Hello konsta te dong na siai me te zia Xinjiang nai ku ka ki panding asiam mama hon ka tinong sa lai ding mo tu ni asalo kempel Xinjiang konsta ong khuvam zo di hi ji ong gen no mong e Izau lia zau tang te, quan zau liang quan zau tang chỉ ít hay nuông ta na. Yes. Happy na to mo ina amasan na de na top 3 itel te ong pai masa hen la amao khat ve ta ong pai khit chiang ina amao teng khit chiang tu ni adem khem pe zong mo zau lia zau tang tu kum tu ni le som ni le ni adem khem pe zong atunga ong ding lew chin chi tua za tang na lian pi tong samung e khot ben na to muang nei le. We're gonna invite the top 3 as well as all the contestants. Ready? Lamero. Zau lia zau tang. 2022. You ready ta ya zau lia zau tang te? Phải vô lệ. Ông kia nó dệt đi vô này hun dong bài đít tay thế mà. Dâu lia dâu tang. Anh này chính ta mà tòa aman liền chăng mặn sẵn liền đi mà xia. Lúc đó mấy xia. Bài bằng mà nê lôi hoa lắm bol man ta mong cái lệ epinata rồi uống bài tay dâu lia lên tao te Okay, izau tang ten hi pani happy na to tu ne zau tang adem khem pe mo na pe kuna anung amaya ong pai leo chin chi za tang na lian pi tong samung. It is not easy at all to do this, so we give it up to them. Good job. Ahia top 3 de kyang mo kam khat dong nom pak a zen zenin nang zo liang a dingin na kilamen na Kilamen mai. Lung da mai mo le nang ele na kilamen Kilamen mai nghe. Nang dâu tang, nó hiện đi nó kilamen na. Kilamen lùa. Này lẽ. Kilamen lùa. a zen zenin mo zo tang a le chin na sum teng to bang na hitam Dâu tang a leng. Ka sum pen so ma khat. Ke masa ding hi. So ma khat chi.
Pasang ikut bangsa siapa? Saya cuma so senik, kenapa kapa ab ding? Arang ding ina, hong pai ding, ko por poya kasat naring hi, lung dam. Cái dâu mong tay sàm về Nang ele dâu lia ngạ dân dân lê chinh na sum bằng in na răng Dâu ya nga dân dân leng kasum pen hi no te maya ahoy taka kong din chay na di nga kapuante ong kuy sak aman ong piak sak kanuk ya nga kasum lo masaring hi Na siyay mo Tu na mi biten na tayo na Khat be be gen chang ami zong kitel khial thaya hi chang mo Ina tu na masay na Dâu tang second runner up ong gen kheding mo Okay? Do it! Dâu tang We are second so runner excited. up Nang nong gen dia lom gen gen ding mo Oh, na de bang bang. Okay, gen ong gen ding mo le Dâu tang second runner up Kong number Kong number Có bên second runner up mo Kong number Sagi Tang Chang Hao Kwang Okay, tu na Dâu lia second runner up ong tang cầu leo leo đi mo Lom nang gen Alright, Zolia, second runner up. Go na Bali. Chính xác xiêm. Lung đam mấy mô lệ Happy na to Achian lai te hilam tom khan na ne sakun la Runner up te liat song piang na hi sak phon ni mo Ama sai na kong thei sang nop khata Dâu tang second runner up pen mo Asu ong piak sak asumin zagiat mo Asu nga zagiat hi na Tuang piang sak pen pa nang pian khup ten in kwan Pa nang pian khup nong pai le happy na to Asu mong piang sak le jin asum pen hi ready nong kikoy sang mo Pa nang pian khup Tua mai na Dâu tang second runner up Crown pedi nga ong kise mo Te happy na tong pai leo chin Tua le Dâu lia second runner up Crown pedi ong kise te Tua jang ina Dâu lia second runner up bi Asumong piang sak pen zagian mahina Nashville pan hi ve olom Kapsum Nashville abang sai te hi pakale Oh, Zomis bang pen eh? Sorry. Nashville abang sai te ngomale Dâu sai Ta khuai chang Cut Ni Ani abi nong gen le Na thei zo le Cái thầy giờ là mà Zomi chỉ khá Orange Okay, Zomi Oriental Market hi pe đây. Tung sang cái swap bị khoa bị té hi. Ama mi na Dâu lia te ading zagiat asumi nong piak sang mo To le pa nang pian khup ten Dâu tang zagiat tong piak sang mo Ama tang ina Nashville panina ong piak sang ding na ichiamen puma sampa ni Dâu liang piak sang na ding I au pe te ong pai thei lo hi manin Pa nang pian khup ong pai kha hia Chia khen tam Dâu lia ding Dâu lia Pa nang pian khup te ong pai thei loi man ama tangin muan kim in asum ong piak sak le Muan kim Den a la i pen nang piak sak Chairman pu Pa toy na teng ong piak sak mo Chairman pu tunga na pi takin lumang mong Here we are. Tuna
winner จิงยานี่ This is it. We're gonna announce the ตัวก winner. งจิงยาดิงูเป็นตัวกงต่างเก้าดิงูเป็น winner วะตัวนี่แหละส้มนี่แหละนี่โซเลียเละโซต่างอากิเตเลียตัวนี่แหละส้มนี่แหละนี่อีโซเลียเละอีโซต่างมั้ง first runner up เป็นอาเจียนแต่ก็ขี้ป่าดิมั้ง Okay, All right, the name we Zolia. announce will be the winners. Okay, here we go. Lom nang Zolia ang geno. Zolia ang sama sa ningay mole. All right, 2022. The winner of Zolia is number. Kong number. Get! Congratulations! Okay. Okay, nang na ding potin la. Tua chang ina Zotang ong tang cầu leo leo ning mo. Zotang ong gen ning ai mo. Tua ben win na hi mo ilak. The winner! Som ni le ni ni. Som ni le ni bang chi. Som ni le ni. Zotang. Kong number. Kong number. Kong number Li. Li. Bangun kwa. Tuna happy na to. No tegel ben mo Zotang Zolia le Zotang na hiu chiang ina. No hitaka to taka po tom ben na ding potun la. First runner up there le song piang na hi sak phon ni mo. First runner up Krong up ding ong kise Zolia le Zotang sa san le tuang no. Nong pan na ding za tang na lian kitong samung. Okay. All right, the first runner-ups are Zotang, Bao Xian Mung, Zolia, Kim El Lam Mung, Imung Takea Hie. Tua chang ina first runner up there Zotang akipia ben. Zotang suma tu le zanga kipia mo tu le zanga ong piang sak pen zo mi sang ngai te in kwani nong piang sakin ama ong pai thai lo hi manin ija sung panin na zam khatin ama tang in ong piang sak de hi Tua chang ina Zolia first runner up ading ina mi thum ki polin tul le zanga ong piang sakwa khana pa mun mang ibo sunga gen vai makai pa mo tua to pa khat thang Florida Emilian na pa tua chang in pau suan khai pi te mo amau teng thumin tul le zanga ki polin ong piang sakhi happy na to sum pe ding ong ka to leo chin khai bi le ya mun ba moพูดเป็นนาเป็นนี่เลยลุงดำมาซุ่มเลไฟโตอีกำมีอาดิงาองป้าปันปีเดนเตตุงานาพิตะกินลุงดำห้างก็ดิบอลเลยอิโซเลียเลยอิโซตังไปพอดเซนดิบอลเลยฮิลังโซเลียนังอานาบังตันองกิกิงามอนาลุงดำมามานากำพัดน้องเย็นเดีย
มาใส่นะตัวป้าตัวลุงดำกงมาใส่หม้อกะแค่กะเซมนากะบอนะแคมป์ของวอลซอปีนะกะทุงเงินนาเต็มดวงมันนี่นะตัวป้าตัวลุงดำกงมาใส่กะเบกทำด้วยนะกะนูและกะปาเตยงนะหม้อพอปีเตยงนะกะพี่ว่าลุงดำมีนะมีปีเตงลุงดำมีนังไอเล่โซตางนังอะนะลุงดำนะนะโซตางะนะบังตะนงกิกิงานะลุงดำนะนงเกนใช่เดียเกเป็นช่วยต่อยันไอที่เป็กปลากินอย่างหิงแต่เจียงอย่างน่ะเกเป็นตัวตาสางโลกให้มันเนี่ยนะกระชานโลหางเนี่ยนะถ้าห้อยเทียจีลุงซิมเลยนะนี่สิมีน่าจิมไปยิงตัวเจียงอย่างน่ะนี่เต้นโปรซิลเป็นลุงซิมห้อยเนปเปิลเลยนะห้อยอยากจะถอยเทียจีนะน่าเสตักอย่างน่ะฮันเจียมิงแฟชั่นห้อยเทียครีเอทีฟห้อยเทียนี่นะซอสปิกเป็นนะกับฮันเจียมีตัวเจียงอย่างน่ะกระลงดำมานาเป็นที่ออนไลน์วอลปะฮิซงยินอาปุ่นตมปะนามาเต้องฮันเชมปีนะakuมาเจียดนักไปตะกินลุงดามีอีเปียกว่าเซนินชุบางไปตาเห็นลุงดาไม่เละตัวนะอิโซตังและอิโซเลียครององเปียกองคู่สักจริงนะตัวนี้เละสมในเกียตาโซตังและโซเลียฮีปีตาเลียนเละเทวคุณแบบนาตัวหมวงนี่2022 Zolia Zoltan Taye ตัวนะโซเลียและโซตังตู้กุมเป็นวินนาเป็นตูลนิตากิเปียโมโจลาตูลนิตากิเปียหินะโซเลียวินนาองเปียกสักเป็นตูลนิและโซมาอิโซเลียฮีเลียสันซิงินซุมตูลนิองเปียกสักฮีคุณเป็นนาตัวมองนี่ตัวเจ้าอย่างนะโซตังเวนนะอาสุมดิ้งตัวนี้เป็นองค์ไวโฮมสักฮีเรเวนบิลีกัมซุมตัวนี้มาองค์เปียกสักดีฮีตัวเจ้าอย่างนะตู้กุมอัตวมวิลเบลินอิโซเลียและอิโซตังมอนุ่งกุมตัวนี้และสมและเกียดาเวนนางปีตาเลียนินตูลขัดตาองเปียกสักหลายดีฮีตู้กุมโซเลียโซตังเทเบลฮัมพายไม่ได้เสียไม่กุมละมาอาสูเป็นองตัวสร้างสองตูลงาตูลสมตรงที่ไทยได้จังตัวกิบันนักกิสินเจ้าละตูลนี่และสมและลีจังอาสูแต่ตรงคูบามดีฮีจีองเกนคนหนัวมิงโซเลียโซตังกิเดมนาอิลุงกิมยาเลSelfie time! ลุงดำมาไหมตุนี่ตอมนัดชูองเงินดิ้งเสียป้าซาตานาเลียนพิโตสามนินตุนี่เป็นอีหูนามันตาหินจิงจังในกูกับกิปันดิ้งก่อนสัตตุนี่อาลาสโลเข้มตนจิงจังคูฟามดิเบงกิสัตฮีจีองจากสักคอลิงกวยทุกสักสังนาคันในปังนิงเอ
จิงเจียง5 PM lucky draw กินไอ้ดิ้งโมต้องหาดิ้งเตจิงเจียงไหนงางไปวูตัวเจียงอินะมีปีกิขบเป็นในกุกากินไอ้ดิ้งฮีแบกเป็นโซเดียโซตังเตกับเปียกดิ้งฮิโลวินะลอสเซนฟองเย่ฮีแบกกันไอ้เต้นยาอามาอย่างลาบโมจีนี่นะลุงนาไม่เสียปะทุ่งเงินสักดิ้งสัมปันนี่ทุ่งเงินนี่แฮปปี้นาอิดนาวังเล็ดนาโตกติมโกเตกงเบียกกับปาปัสยันปาโอเลยตุงะโกเตมีหิงบังอากงเปียนเขียดลายตะกินะกันนูกับปาดิงอุกเตลกอยู่ฮีกับเปียนนากำเล็กหัวดิงจงกเตลฮิโลฮีกับเป้ากันนำกับเบดิงเตจงกเตลฮิโลวานั่งอินกูมาวดิงามีขัดเจตดิงาอหอยเป็นนงเตลสักฮีตัวนี้น่าจะมีกะหินเอากะเตลฮิโลฮีตัวกันนูกับปาเตลจงกะเตลฮิโลฮีกูเตดีงาอหอยเป็นนงเตลสักตุงอาตัวปากะลงดำฮีนงเตลสักนูเลปาเตจาปีเตอมุดาเตเลนงเตลสักกันนำกะเบเตอาจาปีเตอมุดาเตนนังมาอาจาปีนังมาอมุดาเตกะฮิวฮีตัวปาโอนังนงเตลสักกันนูเลกะปาเตกะกำเตกันนำเตกะเบเตกะเป้าเตอาจาปีโลดิงตัวเป้าทุพังเปียอินตุจานาโซมี US อมเตเข้มเปวโปเอเลียนเป็นอาจันนีนานงกัวจบปีมันตัวปากะลุงดามุยตุนาตัวปาโอจิงเจียงหุ่นกันไอลายเตจงอมปีลายตายละฮิตเต็งกำนัวมาก้มลายตะกนะตัวปาโอกะกำซุงโซกำโกลกมาฮักษณะตั้มเปียทวกอเกนเทเตกำมังงิลงนาดิงโตเป่าทุพังเปียอินฮิตังปันกะฮีเทซะสุมเล่ไปอปังเทเตสุมเล่ไปโตอปังเทโลเตจงคิตุยโตทุ่งเงินนาโตกะปันโตนาดิงทุพังเปลายตาอินตูซานากะโบลกะไวเตเข้มเปวละกะนังมาเดอิโลขัดอมคาเลยองไม้องไงดามินล้างไม้สกินลาอารังเตเข้มเปวโตปาทุพังเปียนลาหินกิปุ่มขัดนาเกียดนาอาคังโตสักเซมโปรแกรมอาศิเซนเตียงสวกสักตาอินจิงลำเจียงโตปากกับไว้ติงเข้มเปวจงนังขุตากงอาบกีกัวตุยนักกะเจียนาเข้มเปวโตปากกับไปนาวัวกะอินกะเกียกในดิงกะตุนดงนาฮักษณาบังมาตัวเสียนนาอมโลกะตุนเทในดิงเล่จิงเจียงกิมตะคงไปกิกเทในดิงโตปาทุเพียนงปากดิงนกทุปานงเปียกดินฮิตุเต็งเข้มเปวกะโตปาเจซูมินตกงไงนี่ปาปะเสียโนอาเมนเฮปปี้นาโต just เต็งไปปะคนละมันกิใจปักเดียโซเลียโซตัง just เตมันกิใจปังนี่เฮียนับเข้มเปว่าอิโซเลียเลยอิโซตังเต็งมันกิใจดิ้งตัวตัวหุ่นมันดิ้งจิงจังไหนกูก็กิบันดิ้งตัวนี้ละสโลเข้มเปวินเบนซามินเลียนบีมอยเบียงเลียนะกิบันละเสียมินจังตัมปีตะกินองสลายดิเฮ